คุณวรชนกนะครับคุณสุรศักดิ์ไทยใหม่นะครับแม่ปัดสายปิ่นแม่บัวพันธ์จุมปูคุณพานคุณทองเพียรเสริมสุขดาบตำรวจวาสุเทพคุณทองเพียรรินสายคุณสุเทียนจิตมันคุณสมศรีแก้วใจเดี๋ยวเขาย่างก่อนเนาะเดี๋ยวพอนับจำนวนเตียนก่อนเนาะและเป็นการเพียพื้นที่ท่านทั้งหลายนมมือขึ้นเนอเขาเริ่มพิธีแล้วนะจิตเป็นบุญเป็นกุศลจิตใจบดเศร้าหมองก็จะนำพาความสุขที่เขาได้สร้างด้วยตัวท่านเองยามที่เขายังมีชีวิตนะครับเป็นเสบียงบุญไปส่งถึงโลกเบื้องหน้าอุทิศเทวบุตรเทวดาพ่อแม่เจ้าติเจ้าตังตั้งหลังจุดหรือยังพี่นันยังแต่ละต่อไปกับแม่สวัยนะครับนางสาวกฎกรกนกนะครับสรายนจากกรุงเทพมหานครนะครับดีเจหนิงสุชาดามัดดิวันมาอันกับตัวแทนเนอร์คุณโสนคุณศิลสุภาโยธาภาพรายชื่อครบแล้วเหลือให้กี่เล่มตั้งหลังบาอันเก่าปอบุญมาปอสะอาดเนอร์นี่จุดเนาะชาวว่าถ้าเหลือนะแม่เสาแก้วมาเดือนเนาะแม่เสาแก้วเลยแล้วกี่ปอสิงจุดแล้วอย่ายังแต่ละแม่อัมพรคำมุนตานะครับอันนี้เจ้าภาพกันเทศปารมีปัญจันตัวแทนเลยครับลูกเบาแม่ไปได้ล่ะลูกเบาประคองเนอร์ประคองแม่ไปกว่าได้คล้องได้อย่างจะเต่าจะยั่วโยดลำบากนะเนาะไปทางปุ่นเนอร์นะครับเป็นที่สืบแม่นนสีลูกเลยคุณสุพลจุดแล้วนออาจจะมีตั้งหลังกลตูอุโบสถแหมชุดหนึ่งเนอทรงนาพระธาตุพระบาทปีบุญศรีปอเปียนเนอร์ปอเปียนนะครับเสริมสุขพอตั้งหลังเนอร์
ถ้าครบแล้วเจ้าหน้าที่ก็บอกกำเนิดตั้งหลังก้นตู้เนอปอเนอร์หลังวิหารค้ำเนอคุณอัมพรศิริเถาจ้าว่าถ้าได้จุดเตียนสัตพันธ์เรียบร้อยแล้วก็จะได้เรียนเชิญคุณโสพลได้ประเคนกันศีลเดี๋ยวเขาล้อเป็นจุดเตียนก่อนนอครบแล้วยังแม่อำพรครบแล้วนอต่อไปก็เรียนเชิญนะครับคุณโสพลได้ประเคนกันศีลต่อหน้าองค์เตศเนอขนาดนี้ท่านพระครูปริยัติรัตนสุนทรจังหวัดวัดปากโกยได้ขึ้นสู่จองเบิกเป็นตีเรียบร้อยแล้วสาธุครับแล้วก็จะได้นิมนต์ท่านพระครูภูริปัญญาวัดได้อธิษฐานจิตจุดเตียนบาทน้ำมนต์สาธุชนคนดีได้อธิษฐานนมัสการพระรัตนตรัยไหวพระสมทานเบญจศีลพร้อมกันเนอพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถอิมินาสการเลนะพุทธังอภิปุญจัญญามิอิมินาสการเลนะธัมมังอภิปุญจัญญามิอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปุญจัญญามิอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวาคาโตธัมโมธัมมังนะมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตกะสังโฆสังฆังนะมามิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายาติสารเนนะสาหะปัญจศีลานิยาจามาตุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายาติสารเนนะสาหะปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายาติสารเนนะสาหะปัญจศีลานิยาจามานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิ พุทธังสรณังกัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังกัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังกัจฉามิ ตุติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ ตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ ตุติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ ตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ ตุติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ ตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะตังสมาติญามิ อาทินนาตนาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาตินนาตานาเวระมณีสิกขาปะตังสมาติญามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะตังสมาติญามิ มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาตาเวระมณีสิกขาปะตังสมาติญามิ สุราเมรยะมัชฌะปมาตฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌปปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะตังสมาติญามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สาธุ สีเลนะโภคะสัมปทา สาธุ สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย สาธุต่อไปฟังธรรมพุทธสังฆะโลกเนอพระมาพระมาจโลกาธิปติสหัมปติกัตอัญชรีอันทิวรังอายาจทาสันติทาสัตตาปราชักขจาธิกาเทเสตุธรรมังอนุกัมปิมังปะจังอาราธานังกะโลมา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัตตาวะโหนายโกพุทโธภคะวะติสัทธาอันว่าสัพพัญโยมพระพุทธเจ้าตนเป็นปิ่นเก้าติโลกาจารย์เมื่อยังทรมานยังอยู่ในที่แก้วกูเวรุวันอารามพระก็โหและหันอย่างสันตาวะโลกอันใดทะรงทุกโศกนานนานโดยเปียติโรกาอุมบาทกับตังผีวิสาทกวนขีในเมืองไพศาลลีกวางใหญ่ได้เดียด
ฮ้อนไม้ควายอันนาฝนก็บ่ตกลงมาหยัดแทงบ้านเมืองก่อแห้งแล้งเหมือนนานพระก็มีกรรมสงสารใครโพธิสัตว์ใดพ้นจากตั้งตกโตดวำไว้ก็ปามภิกขุตั้งหลายมวลหมู่เสด็จไปสู่เมืองไผ่สาลีก็กล่าวกรรมพระตนสีชื่ออานันตเถนว่าดูราอานันตเจ้าจงเฮียนเอาพุทธคุณนี้แล้วเสกเป่าลงไปในตีน้ำในบาทแล้วเอาไปสาตัวนะขอนใจไปญาทั้งหลายจักหายไปเสียงขาดตามบทบาทการถามว่าอะยังวุจจตินันทภิกขุอาทันจักตันนางอิทิปันติสัญจาคติพุทโธสันติมัตโตสัมภะปะปังวินนาสันตุธัมโมสติมัตโตสัมภะปะปังกัมมังวินนาสันตุสังโฆสติมัตโตสัมภะปะปังกัมมังวินาสันตุพุทโธสติมัตโตสัมปะทุกขาวินาสันตุธัมโมสติมัตโตสัมปะทุกขาวินาสันตุสังโฆสติมัตโตสัมปะทุกขาวินาสันตุพุทโธสติมัตโตสัมภะปัญญาวินาสันตุธัมโมสติมัตโตสัมภะปัญญาวินาสันตุสังโฆสติมัตโตสัมภะปัญญาวินาสันตุพุทโธสติมัตโตสัมภะโรกาวินาสันตุธัมโมสติมัตโตสัมภะโรกาวินาสันตุสังโฆสติมัตโตสัมภะโรกาวินาสันตุพุทโธสติมัตโตสัพเพอุปัฏฐวาวินาสันตุธัมโมสติมัตโตสัมเปโอปัฏฐวาวินาสันตุสังโฆสติมัตโตสัมเปโอปัฏฐวาวินาสันตุพุทโธสติมัตโตสัพเพอันธานิวินาสันตุธัมโมสติมัตโตสัมเพอันธานิวินาสันตุสังโฆสติมัตโตสัพเพอันธานิวินาสันตุพุทโธสติมัตโตสัมเพอันตรายาวินาสันตุธัมโมสติมัตโตสัมเพอันตรายาวินาสันตุสังโฆสติมัตโตสัมเพอันตรายาวินาสันตุพุทโธสติมัตโตสัมเพราหูโจราวินาสันตุธัมโมสติมัตโตสัพเพราหูโจราวินาสันตุสังโฆสติมัตโตสัพเพราหูโจราวินาสันตุพุทโธสติมัตโตสัมเปเกตุโจราวินาสันตุธัมโมสติมัตโตสัมเปเกตุโจราวินาสันตุสังโฆสติมัตโตสัมเปเกตุโจราวินาสันตุพุทโธสติมัตโตสัมเปนัคคัตตะโจราวินาสันตุธัมโมสติมัตโตสัมเปนัคคัตตะโจราวินาสันตุสังโฆสติมัตโตสัมเปนัคคัตตะโจราวินาสันตุพุทโธสติมัตโตสัมเพมิจฉาโจราวินาสันตุธัมโมสติมัตโตสัมเพมิจฉาโจราวินาสันตุสังโฆสติมัตโตสัมเพมิจฉาโจราวินาสันตุพุทโธสติมัตโตสัมเพยัคขะโจราวินาสันตุธัมโมสติมัตโต
สัมเปญญคะโจราวินาสันตุสังโฆสติมัตโตสัมเปญญคะโจราวินาสันตุพุทโธสติมัตโตสัมเพปัญญโควินาสันตุธัมโมสติมัตโตสัมเพปัญญโควินาสันตุสังโฆสติมัตโตสัมเพปัญญโควินาสันตุพุทโธสติมัตโตสัมเพกันหาวินาสันตุธัมโมสติมัตโตสัมเพกันหาวินาสันตุสังโฆสติมัตโตสัมเพกันหาวินาสันตุพุทโธสติมัตโตสัมเปสุนักขีนีวินาสันตุธัมโมสติมัตโตสัมเพสุนักขีนีวินาสันตุสังโฆสติมัตโตสัมเพสุนักขีนีวินาสันตุพุทโธสติมัตโตสัมเพจุราวินาสันตุธัมโมสติมัตโตสัมเพจุราวินาสันตุสังโฆสติมัตโตสัมเพจุราวินาสันตุพุทโธสติมัตโตสัมเพจุรามาโรวินาสันตุธัมโมสติมัตโตสัมเพจุรามาโรวินาสันตุสังโฆสติมัตโตสัมเพจุรามาโรวินาสันตุพุทโธสติมัตโตสัพเพจุระราชาวินาสันตุธัมโมสติมัตโตสัมเพจุระราชาวินาสันตุสังโฆสติมัตโตสัพเพจุระราชาวินาสันตุพุทโธสติมัตโตสัมเพมนุสสะจุราวินาสันตุธัมโมสติมัตโตสัมเพมนุสสะจุราวินาสันตุสังโฆสติมัตโตสัพเพมนุสสะจุราวินาสันตุพุทโธสติมัตโตสัมเพตัณหาวินาสันตุธัมโมสติมัตโตสัมเพตัณหาวินาสันตุสังโฆสติมัตโตสัมเพตัณหาวินาสันตุพุทโธสติมัตโตสัมมาเพละกุรังวินาสันตุธัมโมสติมัตโตสัมเพละกุรังวินาสันตุสังโฆสติมัตโตสัมเพละกุรังวินาสันตุพุทโธสติมัตโตสัมเพโตสาวินาสันตุธัมโมสติมัตโตสัมเพโตสะจุราวินาสันตุสังโฆสติมัตโตสัมภะโทสะจุราวินาสันตุพุทโธสติมัตโตสัพเพโมหะโจราวินาสันตุธัมโมสติมัตโตสัมเพหะโมราวินาสันตุสังโฆสติมัตโตสัมเพโมหะโจราวินาสันตุพุทโธสติมัตโตสัมเพตัณหาวินาสันตุธัมโมสติมัตโตสัมเพตัณหาวินาสันตุสังโฆสติมัตโตสัมเพตัณหาวินาสันตุพุทโธสติมัตโตสัมเพอาวุธานิวินาสันตุธัมโมสติมัตโตสัมเพอาวุธานิวินาสันตุสังโฆสติมัตโตสัมเพอาวุธานิวินาสันตุพุทโธสติมัตโตสัมเพทะนูนิวินาสันตุธัมโมสติมัตโตสัมมาเพทะนูนิวินาสันตุสังโฆสติมัตโตสัมเพทะนูนิวินาสันตุพุทโธสติมัตโตสัมเพอัคคิไดหาวินาสันตุธัมโมสติมัตโตสัพเพอาคิไดหาวินาสันตุสังโฆสติมัตโตสัมเพอาคิไดหาวินาสันตุพุทโธสติมัตโต
สัมเพวาสีวินาสันตุธัมโมสติมัตโตสัมเพวาสีวินาสันตุสังโฆสติมัตโตสัมเพวาสีวินาสันตุพุทโธสติมัตโตสัมเพสัตถุวินาสันตุธัมโมสติมัตโตสัพเพสัตถุวินาสันตุสังโฆสติมัตโตสัมเพสัตถุวินาสันตุพุทโธสติมัตโตสัพเพนาคะโจราวินาสันตุธัมโมสติมัตโตสัมเพนาคะโจราวินาสันตุสังโฆสติมัตโตสัมเพนาคะโจราวินาสันตุพุทโธสติมัตโตสัมเพราจะโตวาโจระพะยังวาตินะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังคัสสะปัญจสัตตัสสะพระมนาเสนามหาปริวารายะสุขิตาปวันตุเตสัมมาพุทธัสสะอุปัฏฐวาสัพพะปาปัสสะสัพพะปาละสัมภะปัญญาสัพพะโรกาวินาสันทุพุทธเตเจนะธัมมเตเจนะสังฆเตเจนะสัมปะทุกขาปะมุญจันตุสุขิตาโหนตุสัพปะตาเอวังพุทธังสรันตานังธัมมังสังฆังขันเจ้าวาพิงขาวโวปะยังวาสัมพิตตตังวาโรมะหังโสวาโสนะเหสติติอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิจจาจารณะสัมปันโนสุขโตโรกะวิทูอนุตตโรปุริสะธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวคาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอักการิโกเอหิปัสสิโกโอปันนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาติทังจัตตาริปุริสัญโยคานิอัฏฐปุริสัมบุคคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุไนโยปาหุไนโยทักขิไนโยอัญชริการนิโยอนุตตรังปุญญเขตังโรกัสสติราชโตวาโจระโตวามนุสสโตวาอัมมนุสสโตวาอาคิโตวาอุทกโตวาปิสาจาโตวาขานุกโตวากันทกโตวานักขันกโตวาชนะปัตตะโรกโตวาอัสสัทธรรมโตวาอาสันทิทิโตวาอาสัพปุริสโตวาจันทหัตถิอาสัมมินาโคนะกุกุระอังหิวิชิกามนิสัมปติปิอาชะตระชะสุการะมังหิสายัคขะรักขะสาธิหินานาปัญญโตวานานาโรคะโตวานานาอุปัฏฐวะโตวาอารักขังคันหันตุยันตุนติมิตังอาวะมังคะลัญจโยจัมมะนาโปสากุนัสสะสะโตปะปักขะโหตุสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสะเมนตุยันทุนติมิตังอาวะมังคะลัญจโยจัมมะนาโปสากุนัสสะสะโตปะปักขะโหตุสุปินังอากันตังธัมมานุภาเวนะวินาสะเมนตุยันทุนติมิตังอาวะมังคะลัญจโยจัมมะนาโปสากุนันสะสะโทปะปักขะโหตุนสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินันสะเมนตุทุกขปัตตาจันนิทุกขาปัญญปัตตาจันนิปัญญาโสกปัตตาจันนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวัตตาจะอัมเหหิสัมภตัง
ปุญญสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทะนังทะทันตุสัทธายะสิรังรักขันตุสัพพทาปวนาปิรตาหนตุขัจฉันตุเทวตากตาสัพเพพุทธาพระรัปปตาปัญเจกนันจะยังพรังอรหันตานันจเตเชนะรักขังวันตานิสัพพะโสสักกัตตัวพุทธรัตนังอดสัทธังอุตตมังวะรังหิตังเทวมนุษสานังพุทธเตเชนะโสธินานัสสันตุปัทถวาสพเพทุกขาวุปัสสะเมตุเตสักกตวาธรรมรัตนังอดสัทธังอุตตมังวะรังปริราหูปัสสะมานังธรรมเตเชนะโสธินานัสสันตุปัทถวาสัพเพพญาอุปัสสะเมตุเตสักกตวาสังฆรัตนังอดสัทธังอุตตมังวะรังอาหุในยังปาหุในยังสังฆเตเชนะสุทินานาสันตุปัทถวาสัพเพโรกาวุปัสสะเมตุเตอิริโอตัปปะสัมปันนาสุขะธรรมะสัมมังหิตาสันโตสัมปุริสาโรเกเทวะธรรมาติวุจเรสันติปะขาปัตตันนังสันติปะขาวันจันนังมาตาปิตาจันนิขันตาชาตัยเวทังปฏิกัมมะอโรคญาปรมาราภาสันตุถีปรมังทนังวิสาสาปรมายตินิปานังปรมังสุขังอาตานาติยะสุตตะกังสุวรรณพรหมคันตวานาโสตะรังมังหิติกามัสสะเวจานิคัมมิตัวพรหมจารังอาเตสะยุงอินทาทายโยเจเตโยพรหมโรเกปราปจังนาไมหยังสัจจญาปุญญัมหิวัตันละตันตุสัพเพทามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัมภปานินังปุเรตวปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัญจวัชเชนะโหนตุเตจยมังคะรังสัพพตาพุทธมังคะรังสัมพุตโตสัมพุตโตทิปามุตตโมพุทธมังการะมากัมมะสัมภาทุกขาปมุญจะเรธัมโมมังการะสัมพุตโตกัมพีโรสุทัสโสอนุงธรรมะมังการะมากัมมะสัมภะพญาปมุญจะเรสังโฆมังการะสัมพุตโตทักขิไนโยอนุตตโรสังฆมังการะมากัมมะสัปปะโรกาปะมุญจเรนัตถิเมสารนังอัญญังพุทโธเมสารนังวรังเอเตนะสัจจังวะเจนะโหนตุเตจยะมังคะรังนัตถิเมสารนังอัญญังธัมโมเมสารนังวรังเอเตนะสัจจังวัจเจนะโหนตุเตจยะมังคารังนัตถิเมสารนังอัญญังสังโฆเมสารนังวรังเอเตนะสัจจังวัจเจนะโหนตุเตจยะมังคะลันติเมื่อมหาอานันตถินเจ้าได้เห็นแล้วเสียงควายก็เสกเป่าใส่น้ำยังบาดแล้วเอาไปสาดนาตัวนักกอนใจอันว่าผีวิสาดจันไลหยับจ้ากับตั้งเคราะห์และอุบาทกรากาลีอันเป็นของบอดีจะถอยอันกาดกอยหายไปพญาธิจันไลเมยใครแห่งคนน้อยใหญ่ยิ่งใจตั้งหลายก่อกับหายไปบอดจ้าฝนก็ตกลงทั่วนาดินดันเจ้าเมืองก็ได้สุขใจบานคำเจ้าก็โดยเตจะแห่งกุลพระพุทธเจ้ามาไผ่โพดจึงได้พ้นจากตังตุกตดจุบประการและนาอันว่าธรรมพุทธกุลสังฆหะโรกอันนี้น่าประเสริฐดับวายังบาปกรรมอำบังเกิดมาแต่ก่อนห้ามยังสัพปะทุกนานาอันจะถอยอันจังมาบังเกิดแก่คนใหญ่น้อยยิงใจระงับเสียยังอ่อนทักการตั้งรายอันมัวมืดเธอได้ห้ามเสียยังพญาอันเลียงเลือดคือราหูเกตเลิกวิเศษสาวเจ็ดตัวจ
จังปามัวใดเป็นโจราอันจักปาอินทรีวินาศสิบหายใดระงับกับหายยังนักขัตตะเริกอันละเป็นโจรอันจักกระทำผันผวนบังเกิดแต่อาทิตย์จันทร์อังการปุดพัดสุกเสาอันกวนเก่าได้กล้อยกาดนิราจักการยางระงับยังนักขติราหูอันจักปาไปจูต้องโตดราชตันทกรรมโซตัวเล็กจองจำนะน้อยใหญ่อัญญาอย่ามาถูกต้องใส่แก่คนและสัตว์ตั้งหลายกับตั้งอาสุรกายผีปีศาจจัดไล่ใดกาดใกล้ไปปันตังยักษ์กลุ่มพันอันหยับจ้ากาขนองตั้งหมู่เสนาปองอันมักกัดตำไร่ใดละงับเสียยังสัตว์ตัวไร่คือจังมาเสียมีหมู่มาจักเคมังก่อนงงอยากสัพพะอันนาสัตว์ไร่บ่มากระทำไร่แก่คนตั้งหลายและห้ามเสียยังคนน่าสนสอพรุษสวัสดวาจารอถอยจ้าห้ามเสียยังหมู่จนกราขนองอันจักป่องมาจริงเอาเข้าของเงินคำแห่งคนตั้งหลายใดห้ามเสียยังตันทะกรรมเต้าพระญาอันจักมาครอบงำใดวินาศสิบหายระงับกับหายยังไม่ค่อนก่อนดินสายโซ่ตวนเล็กและเขียงคาใดห้ามเสียยังโมหะอันถอยจ้าคิวโคตันหาโรบร่ายกาขนองระงับเสียยังสัพพะเขียงนาคาอาวุธตั้งหลายตั้งมวลอันจักมาเบียดเบียนยังคนและสัตว์ตั้งหลายใดวินาศสิบหายไปนั่นแหละอันหนึ่งใดห้ามเสียยังวาตะภัยอุทกะภัยอักขิภัยสัพพะภัยญะได้ระงับเสียยังนาไม่ปืนผาปืนไฟหมอกนาดกลางกงไฟไร่ลมไล่อันบุบุญแผ่นดินออกมามั่งไม่ออกมาอันมาด้วยลมและบังเกิดเป็นไฟและไฟอันนาเกิดแต่อาทิตย์ใดวินาศสิบหายใดระงับกับหายยังอาวุธตั้งหลายคือหอกดาบมีดสุยขวานมีดฟ้าสัตว์โลกนาใดวินาศสิบหายไปนั่นแลใดห้ามเสียยังปิดง่วนสารตู้รองสัพพะของอันคนแป่งใส่ใดวินาศสิบหายใดระงับกับหายยังผงพายร้ายและบ่วงบาดหาประการใดอันตรธานหายไปอันว่าสัพพะภัยตั้งหลายก็บ่มาบังเกิดแก่ตนตัวเราและตันตั้งหลายสัพพะข้อสัพพะภัยสัมภะจันไรน้อยใหญ่ก็บ่มาถูกต้องใส่ยังตนตัวแห่งเราและตันตั้งหลายและห่อเหียนตีอยู่ตีกินแห่งตั้นตั้งหลายอันจักได้สุขเมื่อยามอยู่และยำไปสุขสำราญบ้านใจไปทุกวันคำเจ้ามีอายุมันยืนยาวร้อยสาวขวบเข่าพระวัดสาบ่อไก่กากาดก้อยจุใหญ่หน่อยใจยิงนั่นแต่และนานิทิตังขีญาอันกล่าวแก้ไขยังทำพุทธกุลสังฆะโลกอันมาในติปปมนหลวงก็บังโกมสมเร็จสละเด็จแล้วเต่านี้ก่อนแล้ว สาธุสาธุสาธุอ่าต่อไปกะคณะเจ้าภาพเด้อคุณโสพลโปทะวงศ์นะครับคุณรุจิเลศชัยวันได้ประเคนกันเตศฮับป้อนกันเตศเรียนเชิญครับคุณปีนั่งท่านก็ได้ฮับป้อนเนอร์ สาธุสาธุสาธุเอวังหนตุดีลีอัจจะในบัดนี้ก็หากหมายมีท่านเจ้าภาพเจ้าศรัทธากันเตศกันธรรมในโสพลโพธวงศ์ดังรุจิเรศชัยวันพร้อมโดยครอบครัวก็ได้สะรงคงควายน้อมนำมายังมีสำหรับกันเตศกันธรรมได้ปูจายัง
ทำพุทธคุณสังฆะโรคดังอันก็ดีก็ขอได้เป็นพระวะปัจจัยหนุนนำให้ตนตัวมุราศรัทธานายโสพลโพธวงศ์นางรุจิเรศชัยวันพร้อมด้วยคณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้มาทำบุญในวันเดือน5เป็นงานประเพณีสงฆ์น้ำพระธาตุมหามงคลคุ้มดวงปารมี80พรรษา12ราศีของวัดแม่กุยในวันพุธเป็นพุธที่12เดือนกุมภาพันธ์2568ในทีคาการะบัดนี้ยามนี้ก็ขอฮือตันทั้งหลายจงเจริญไปโดยอายุวันนะสุขภาระปฏิภาณธนะสารสมบัติให้มีอายุปีอายุเดือนอายุวันอายุยามโจกปีโจกเดือนโจกวันโจกยามไปใจได้อยู่กำจุปูจาวาระพุทธศาสนานี่ไปใจนั่นจุงจักมีเตียงแต่ดีหลีสมดังกัทธาบาทพระพุทธเจ้าเตสนาคือปอนว่าสัพปีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโกวินัสสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนะสีริสะนิจจังอุทธาปัจจายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพรังภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีพระวันตุเต สาธุสาธุสาธุเจ้าหน้าที่ลั่นก้องแก้วเนอดุยะดนตรีประโคมเตรียมบุตรเตียวนาใครฟ้อนใครเป็นอริยบทกับเจิญเนอ
ผ่านไปกันแรกเน้อนะครับต่อไปธรรมภูที่สองนะครับสลากลิวิจสูตร แสดงธรรมโดยพระครูวรเวทอินทรพิทักษ์เจ้าคณะตำบลพระบาทเขตสามจังหวัดวัดศรีเกิดนะครับคณะเจ้าภาพกันเตศภูกนี่หมายมีคณะสถาคุณแม่นวลศรีพินทิสืบพร้อมโดยลูกหลานเนอเป็นเจ้าภาพนะครับทำผูกนี่เจ้าหน้าที่ได้ยกค่ายกันเตศกันตำตรงหน้าอุโบสถไหลคำเทียบอาจสงจ้องเบิกองค์เตศสีหรือว่าเม้นสีกับเตรียมตัวเนอร์แม่นวลสีพินที่สืบในทำผูกนี่พรหมจโลกาธิปติสหัมปติกะอัญชรีอันทิวรังอายาจัตถาสันติธาสัตตาปรัชคจาธิกาเทเสตุธรรมังอนุกรรมปิมังปัจจังราธนังกะโลมานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอตังสุตังเตปะมันตังภะคะวะเวหาลาเตเกณจากุตตังปะปะตังอาเทระตังราชกาหาอาโหเสสาธาวโดกาลาสัพโปริสะตังหลายอย่างมีสมาญากาลาขับหนึ่งภาคเกาวาอันว่าพระพุทธเจ้าแห่งเราก็สาธิตอยู่สำลานติดนาขาวาดอยกิจจากกุดอันมีติจิมไกเวียงราชากะหานากรตีนั่นในกาลาขับหนึ่งมหาอานันตาเถนเจ้าตนมีอายุก็ได้ถ้าลงปัญญาที่โลกาอันนักก็มีแลเมื่อนั้นพระพุทธเจ้าก็เสด็จไปสู่สำนักมหาอานันตาเถนเจ้าแล้วก็นั่งอยู่เหนืออาสนะอันมหาอานันตาเถนเจ้าหากปูไว้ดีแล้วพระพุทธเจ้าก็กล่าวว่าดูกาลางอานันตาตวงอันว่าตันอาปาติโกงอันว่าปัญญาที่โลกา
ตั้งหลายฝูงนั่นก็บ่ยุดนาย่อนผ่อนนาไม้แคว้นแก่ตันจะเหลืองอาภิกะมันติโลว่าปัญญาที่โลกาอันเป็นตุกาเวตานามากนางนั่งอันยังบ่ยุดนาย่อนผ่อนไม้แคว้นแก่ตันจะเหลืองอาภิกาโมสานังรู้ว่าปัญญาที่โลกาแห่งตันนานั้นหากงาปยุทธนาย่อนนาไม้เสียแก่ตันอันจะหรือพระพุทธเจ้ากล่าวแก่อานันตาเด่นเจ้าสันนี้แล้วอาตะในกาลานั้นมาหาอานันตาเด่นเจ้าตนมีอายุก็ย่อมือไหวพระพุทธเจ้าก็กล่าวว่าพันเตพระกาวาคาแด่พระพุทธเจ้าอาภาทางอันว่าปัญญาที่โลกาอันเดือดเนื้อร้อนใจเป็นทุกขเวทนามากหนักก็บ่ถอยไม้แคว้นแก่ผู้คาและสงอาปาโตอันว่าปัญญาที่โลกาอันนั้นก็บ่หยุดนาย่อนนาผ่อนลงแก่ข้าพระพุทธเจ้าสักกาหน่อยหนึ่งแลมหาอนันตาเถนเจ้าไว้พระพุทธเจ้าสันนิหันแลอิมังสาลากาเลวิจานาสุตตังพระพุทธเจ้าก็กล่าวแก่มหาอนันตว่าดูกาลาอนันตตวงอันว่าตันจุงสะนามจำมาเจอไว้ยังสาลากาลิวิจานาสูตรอันนี้เป็นคุณแก่ตันเตอในเมื่อตันนาแลจำไว้เธอมันนากุ้งดังอ่านก็จะเป็นพระโยจานะมากหนักแลกันว่าตันสังวาสสวัสดิญายังสาลากาลิวิจาสูตรอันนี้ไปใจก็จากงาพ้นจากปัญญาที่โลกาแหล่ไฟยากอันสาลุงอาตกใจกว่าปอหนังอาหัวอาปองสะหยองเก่าเส้นขนนาลูกกาดนั่นจะแลตันก็จากเมเตจะเลติปะแป้สะโถตังอามวันหน่อยอาโนปาวาสาลากาเลวิจานาสูตรอันนี้จะแลจะตุนางปาริสานางเพโคนางเพโคนีนางอุปาสกานางอุปาสิกานางอัตตาภาญาสุอาขาญาหิตาญาอานันตสัมมาสัมพุทโธสาลากาเลวิจานาสุตังเทสิตังโลกาลาอานันตหันว่าสาลากาเลวิจานาสูตรดวงนี้อันพระพุทธเจ้าตั้งหลายหากเทศนามาจุอาตนอาจุวะละองค์อันเป็นกับดอยปะโยจานะอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งอานักเปียกเป็นนาสุขปะโยจานะเป็นนาบุญเป็นนาคุณแก่สัตว์ตั้งหลายสี่จำพวกเมพีโคพีโคเนโอปัสสกะโอปัสสิกาในภาวะนี่แหละภาวะไปนาตะลาบต่อเต้าเถิงอานิปันเจ้าอันบ่หูเท่าบ่หูตายนั่นแหละเวปัสสิอาปิอนันตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมังสลากาลิวิจานาสุตตังภาสิตังกากุสันนาทัสสะปิอนันตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมังสลากาลิวิจานาสุตตังโอ
นาคามนัสสะอนันตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมังสาลากาเลวิจานาสุตังปาสิตังมะยัมปิอนันตสัตตะเรมานาเอตาลาหิสัมมาสัมพุทธัสสะอิมังสาลากาเลวิจานาสุตังอานันโตโดกาลาอานันตะแม่นว่าพระพุทธเจ้าตนอาเจอเวปัสสิอันตรัตอาหูใหญ่อาญาทำโดยตนอาโดยเดชยันย่อมเตสนายังสารากาเลวิจานาสูตรอันนี้แก่ปริสัตตั้งหลายทุกอาเมียเปียสังกะหะอายังวัดวาอารามสังกะหะบานสังกะหะเมืองสังกะหะบันจองหอเฮียนสังอากะหะรถนาลาโยอาญานสีวิกายขับขี่ตังเลือกสวนไหลนากามาเกติโยติกินดังอานตังอาเขาน้ำมาเงินนาคำเขาเปียกเขาสารว่าควายหมูหมาเป็ดนาไก่และคนตั้งหลายเหือป้อนจากโอปัตตาวะกังวลอนตาไรตั้งหลายตั้งวันแม่นว่าพระพุทธเจ้าตนนาเจอเวทสาผู้ตนนาเป็นนาคู่แก่โลกอาไดอัตลัดนาทองผู้อายังอริยสัจจะธรรมตั้งสี่คือว่าทุกขสัจจะและสมุทัยสัจจะนิโรธสัจจะและมรรคสัจจะนั่นเตรียมนาย่อมเตสนาอย่างอาภัธรรมเทศนาสาลากาเลวิจานาสูตรอันนี้เป็นนาตอนได้ถึงยังมากาปาลาสักขะโมกขะคือเมืองฟ้าเมืองอาคนและมีนิพพานเป็นนายอดนั่นแหละแม่นว่าพระพุทธเจ้ากากุสันนาถ้าตนประเสริฐกว่าโลกตั้งสามอันตรัตนาโลอาอย่างอาธรรมนาตังวันนาโดยตนโดยเดหาบุกกาลาผู้จักเปรียบเทียมบ่ได้และพระพุทธเจ้ากากุสันถ้าตนนั่นเตียนนาย่อมเตสนายังทำสารากาเลวิจานาสูตรอันในอาดุกาลาอานันตาเห็นแม่นว่าพระพุทธเจ้าโกอานาคามานาโตนตรัตนาหูยังอาใหญ่ยาธรรมและจตุราลิยาสัจจะธรรมตั้งสี่ก็ได้เทศนายังสาลากาเลวิจานาสูตรอันนี้กาตำยังตาหน้าศีลาภาวนาไปใจเฮอได้ถึงอายังอาโลกุตตะละธรรมเจ้าเก่าประกาศนั่นแลดูกาลานันตะแม่นว่าพระพุทธเจ้าตนอาจือกัสสะปะเกิดมาเป็นพระในโลกนี้ได้ตรัสนารู้ว่ายังใหญ่ยาทำตั้งวันโดยตนสิ่งเดียวอาจมีทุกขสัจจะและสมุทัยสัจจานิโรธาสัจจะมรรคสัจจะหูยังโลกตั้งอาสามคืออาวากามาโลกโลปาโลกอาโลปาโลกพระพุทธเจ้าตนนั้นก็เทศนายังทำสารากาเลวิจานาสูตรอันนี้เปียหมุตุคุณนายังหมู่คนและเทวาบทเทวดาอินพรหมตั้งหลายอะไรเป็นปัจจัยแก่อากานิกามาข้างอันนามีองค์แปดจำพวกกาและวิโมกขธรรมอันนำมาตนตัวออกจากภาวะสงอาสารเฮได้ถึงนิพพานนั่นแลอนันโตดูกาลา
อานันตมายาปิแม่นว่าตนอาตัวพระตาตากตาอันนาตัสสาลูยังอาธรรมตังวันโดยตนเป็นอันทวนนาสีในกาลบัดนี้แลพระตาตากตะก่อเตสัตนายังสาลากาเลวิจานาสูตรอันนานี่เปียกเป็นอากุลมาแก่คนและเทวดาอินพรหมตั้งหลายและเป็นอากุลนาแก่จตุปาริสัตตังสีจำมาพวกตั้งแต่กาลบัดนี้ไปตะลาบต่อเต้าเสียงหาปันภาวาสาเปียจักยกเอาสัตว์ตั้งหลายออกกาป้นจากโอกาวัตะสงอาสารเฮอได้ถึงยังนิพพานเวียงแก้วอันนาหาเสียนหาหนามอาโจรนามันบ่ได้หาชะลาปัญญาที่มาละนะบอดมีอุปัตตวะกังวลอนตาหลายตั้งหลายก็หาบ่ได้เตียนนาย่อมหาไปยะโลกาสัตถูบ่ได้มีจิตใจอันตั้งมันแหลบมีวิสาละพระองค์อาจในธรรมกลางหมู่ปาริสัตนาตังสีบอกหูเก่งขามสักกางอันนาก็โดยเตจะทำอันนี้แลได้ชื่อว่าธรรมเวทนิยกรรมภากฏหันหน้าต่อหน้าตานาตาบาทนี่แลแม่นอินตาเทราชเจ้าฟ้าตนเป็นเจ้าเป็นใหญ่แก่เทวบุตรเทวดาตั้งหลายก็มาเหียนเอาแต่สำนักแห่งปาตถากตะได้แล้วก็เอาไปสั่งอาวัตสวดที่ใหญ่ไปจุวันบอกขาดแรงนันโตดูกะลาอานันตาเถนอันว่าสาลากานิวิจานาสูตรวังผาเสดนี่หากกาได้ยังอุตุลาสัตตุลาตุนตุลาตันตุลาตันตุลามัตุลาปุภาลาโลกิลากะลาลาติอุตุลาสัตตุลาตุนตุลาตันตุลาตันตุลามัตุลาปุภาลาโลกิลากะลาลาติอุตุลาสัตตุลาตุนตุลาตันตุลาตันตุลามัตุลาปุภาลาโลกิลากะลาลาติดังนี้ได้ชื่อว่าสาลากาลิวิจานาสูตรนั่นแลดูกาลาอานันตโยโกจิบุกกาโลอันว่าบุกกาลาผู้ใดคือว่าเจ้าพญามหากษัตริย์และเสนาหนึ่งก็เดโสบุกกาโลอันว่าบุกกาลาผู้นั้นก็บ่หอนจักตายโดยสวัตตาเลฉานอันเคิงขับหยับจ้ากาขนองมีตนว่าจ้างไล่มาไล่หัวไล่ควายไล่คนไล่จะเข็บแมงป่องตัวไล่เสียหมีตัวไล่หอกดาบไม่ค้อนก้อนดินและตันตะกามอันเกิดแต่เต้าพญาก็บอกมีอะไรโดยเตจะบุญแห่งพระธรรมเทศนาสลากาลิวิจานาสูตรนี่หากหักษาเป็นติบันเตาเอาเสียยังไพญาตั้งหลายตั้งวันแลโยบุกกาโลงอันว่าบุกกาลาปูดนั่นก็อยู่สวัสดีบอกมีปัญญาที่โลกาอันใดอันหนึ่งมาเบียดเบียนเต้าเว้นไว้กรรมวิบากไปหลังห่างใดกระทำแก่กันในอเนกจาตอันนับบ่ได้เป็นกรรมเป็นเว้นแก่กันไปมาในว่าภาวะสงสารอันหาเก้าหามูลบ่ได้แลธรรมะปักฐานส
สังฆาปัฏฐานาเฮอาเขาเฮเขาอยู่สุขสวัสดิ์จะเดเมลาภาเมเตจะปะแป้ข้าศึกสัตูตังมวลแหลกประกอบโดยธนาปัญญาตาลาบต่อเต้าถึงอานิปันแลนาหุตอาตาอาสะอาตาสังรักขังกาตังภาเวสติปาตาสันติสังรักขังคาตังภาเวสตินาโสอาสันนาตาสังรักขังกาตังภาเวสติอานาคานาสันตาสังรักขังคาตังภาเวสตินากายสันตาสังรักขังกาตังภาเวสติตัทธอุตตะลังนาลาปติดูกะลังอนันตะโยบุกกะโลอันว่าบุกกะลาผู้ใดอาจน้อมใจเข้าไปสู่ธรรมเทศนาอันนี้โดยสัจจะกาลวะคบย้ำมาน้อมจิตนาใจอาทิตนาต่อถึงอาธรรมเทศนาแห่งปาตาธามกาตะดวงผาเสดาดนี่ในกาลทุกเมื่อก็ดีแม่นาวาข้ออุบาทพญาติโลกาอันนาเกิดตามีในตนในตัวตั้งวันไผญากังวลอนตาลายตั้งหลายก็ดีเป็นทุกโดยอันหาเข้าของสมมาบัดบ่อใดก็ดีแม่นสะดุงตกใจกัวโดยไผญาตั้งหลายแต่เส้นขนลูกจุเส้นหนึ่งก็ดีอันว่าข้ออุบาทอนตาลายตั้งหลายก็จะหลับงามกับหายไปเสียแต่บุกกาลาพูดนั่นบ่ยานจะแลก็โดยเตจะทำสาลากาลิวิจานาสุดวังผาเสดแห่งปาตาตากาตะเนหากหางสาบุกกาลาพูดนั่นเฮหิมาก้าเคินเขาว่าของสัมปติไหลหลังมามั่งมุนตุนเต้าทุกคำเจ้าได้อยู่สุขสวัสดิ์จะดีก็มีวันนั้นแหละดูกาลาอนันตะแม่นว่าบุกกาลาผู้ใดดวงจัตตาได้หักได้ขาดดังอันผู้ใดผู้นั้นผู้หนึ่งนั่นเฮือหาเกี่ยงปูจาโดยสิ่งของมีตนว่าเขาเปียกเขาว่าสารประเทศสีอาศัยน้ำมันเข้าตอกดอกไม้ลำเตียนของหอมต้นกล้วยต้นอ้อยกล้วยเขียป้าว่าเขียสัตว์ไม่หมอนไม่จอดน้อยตุงใจเกี่ยงปัจจัยเงินคำมาตั้งไว้สมมุติฐานสองนาเจ้าผีโคตรมีศีลบริสุทธิ์มาเทศนายังทำสารากาลิวิจารณสูตรหลวงนี่ไปสังฆหาสืบจัตตาบานสืบมาจัตตาเหียนสืบจัตตาเบียงสืบจัตตาเงินคำให้นากามาเขตสืบจัตตาถุงเป่งถุงขวัญสืบมาจัตตาคนยิงใจสืบจัตตาเวียงสืบจัตตาวัดวาอารามตั้งหลายตั้ง3 ปีทัดกันอย่าได้ขาดสายแดดเตอบ้านเมืองห่อเหียนว่าเวียงวัดวาอารามตั้งหลายก็จักอยู่บทที่จำเลินการกุ้งรุ่งเรืองมากนักก็โดยสารธรรมคำสอนแห่งพระชินวรสาลีสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าสารากาลิวิจาสูตรอันนี้เพื่อจำมาเลินโดยเข้าของเงินคำหัวควายหากมีมาแต่เก้าแล้วก็เป็นดีมันแก่นแน่นหนาบ่ยุดบ่ย่อนผ่อนสักเตียซ้ำมาบัวหลีมวนมีอันใหม่ไหลเข้ามาแถมอันเก่ามีมากเต้า
ปันอาปูนอาดูตังอาใจเตตานบ่หูบกอาบางสักอาเตียถึงกาละเมียเท่าแก่กำลังนั่นก็จักเสมอเป็นดังยังหนุ่มบ่พรยังกำลังแรงแม่ยังเตียวผลตั้งไก่ได้60โยจะนาก็จักไปหลอดไปถึงทุกทีก็ดอยเตจ้าพระธรรมเทศนาสาลากาลิวิจาสูตรดันนี่หากหักษาอย่างปุกกาลาปูดนั่นไปทุกจัดและยักโขวายักขีวายักกาโปตะโกวายักกาโปติกาวานาโกวานากิวากันทัปโปวากันทัปปิวากุมบันโดวาปุมบันเนวาปตุตาจิตโตปิขุอาจนางอุปาสะโกนางอุปาสิกานางอาคุติญาลักขญาอาเวหิงอาสาอาสุเวหาลาญาติดูกาลาอานันตะส่วนอันว่ายักษ์ทั้งหลายและกลุ่มพันกันตะปะและนาคน้ำพร้อมมาตั้งเศษนาตั้งหลายฝูงอันมีใจเครื่องขับหยาบจ้าสาหดมักไข่กระตำโตดก็ดีเตนาเหตุดังอ่านว่าตากะตะก็เฮอนุญาตไว้คำสอนอันจือว่าติปะมันตาสาลากาลิวิจาสูตรเป็นเก้านี่แลอิทะมาโวจะภะกวาอาญาสมานันตาภะกวะโตปาสิตังอภินันเทพุทธาทิจาอาญาสมันโตอานันโตกันหาปะทาตถาปะญิโนจาอาญาสมันโตอานันโตสะโสงปะโตโหสิภะกวาอันว่าพระพุทธเจ้าตนประกอบโดยมหากรุณาอันมากนักก็เทศนายังธรรมสาลากาลิวิจาสูตรอันนี้เฮแก่มหานันตาเถนเจ้าอันแลส่วนอันว่ามหานันตาเถนเจ้าได้สดับรับฟังยังทำสาลากาลิวิจานาสูตรวังผาเสดก็รวดบังเกิดใจจมเจินเย็นดีมากนักก็มีหันแลว่าการหนึ่งมหานันตาเถนเจ้าก็สนำจำไว้บ่ละเสียคือหลงลืมก็มีแลเอวังกาญาสาลิโลเนทุกขเนโลปัตถาวเนโลโทเนพะโยเนอันตรายโยปะหุลาโพปะหุญาโสปะหุปันโยปะวันตุเตสัพพทาอัตถาโขภกวาในกาละเมื่อนั้นพระพุทธเจ้าก็หันยังตันมหานันตาเถนเจ้าพ้นจากภัยญะโลกาปังหลายมือเนื้อตนตัวเรางามกว่าเก่ามีอายุมันยืนยาวหาปัญญาที่โลกาทุกขเวทนาหาอุปัตตวะกังวลอนตะหลายตั้งหลายตั้งวันบ่ได้หาผู้จักมากะตำไล่บ่ได้ก็มีอันแลประการหนึ่งเล่ามหานันตาเถนเจ้าก็จะเดินไปเมตตาคุณาโพธิสัตว์โลกตั้งมวลแต่ติสะต่างๆก็เตียนย่อมมีลาภาสการมากนักอันคนแหล่เทวบุตรเทวดาหากมาปูจาโดยสัมปติเงินคำพาแผ่นก็โดยเตจะทำบุญคุณแห่งพระธรรมเทศนา
สารากะลิวิจานาสุดหวังผาเสดบางอาเกิดกำจูอาตนเฮมียศอาศักองค์อาจฉลาดโดยปัญญาหมักนักพระพุทธเจ้ากล่าวแก่มหาอนันตะเห็นเจ้าตนมีอายุว่าดูกะลาอนันตะตั้งแต่กาละนี่ไปนาตวงอันว่าตันนาจุงอายุดีมีอาสุขเฮป้อนจากอาทุกตั้งหลายตั้งมวลเฮมีอายุมันยืนยาวแดดเตอว่าอันก็มีแลปากาเสนาโตธรรมามาปริโยสาเนสาติการธรรมเทศนาโสตาปฏิภาละติเนปาปุนิสุภาหูจานาส่วนอันว่าคนตั้งหลายมากนักได้ฟังอย่างรสสธรรมเทศนาหลวงวิเศษดับมากิเลสตัณหาขาดแล้วก็ได้ถึงธรรมวิเศษมีพระเปตว่าโสตาปฏิภาละมีอรหันตาอาเจ้าเป็นตนเป็นปาลิโยสารก็มีวันนั้นแลสลากลิวิจานาสุตตังเนติตังขีญาสังวันละนาวิเศษจะห้องเหตุยังพระธรรมเทศนาสารากาลิวิจานาสูตรอันนามีในที่ประมลหลวงผูกไปก็ขอบังคมสมเด็จสละเด็จเสร็จแล้วเต่านี้ก่อนแล้ว สาธุสาธุสาธุการแสดงพระธรรมเทศนาจากพระครูวรเวทอินทรพิทักษ์เจ้าคณะตำบลพระบาทเขต3จังหวัดวัดศรีเกิดได้จบลงไปแล้วลำดับต่อไปคณะเจ้าภาพกันเตดเนอร์คุณแม่นวลศรีพินทิสืบพร้อมด้วยลูกหลานก็จะได้ประเคนกันเตดและจะได้ฮับป้อนกันเตดเป็นลำดับไปเนอร์แม่ยงบ่แป้กับปอนานเนอร์ก้อยจ่วยแม่เนาะสาธุสถาหปอนเดอร์เอวังหุนตุสัมปติสามิสตาตานังอนุโมตามิดีละอาจารย์ในวันนี้ก็เป็นวันดีถ้าเป็นวันสลีสิสุปมังกาละนักขตาลำเลิดผาเสดพอวันได้ย้ำตั้งหลายเป็นวันเดือน3ไตเดือน5เป็งได้มาจุจอดหลอดถึงป่าเปเนสงน้ำพระธาตุมหามงคลคุ้มดวงบารมี80 พรรษา12 ราศีณวัดแม่เกยตำบลปงแสนทองอำเภอเมืองลำปางจังหวัดลำปางในวันพุธที่12 กุมภาพันธ์ 2568บัดนี้ก็หมายเมมุลาสัทธามหามุลาสัทธาเราเจ้าคาตันต่างหลายไปไต่กันนำของคุณแม่นวลศรีเพ็ญทิสือพร้อมลูกหลานก็ได้เป็นเจ้าภาพในการเทศน์การธรรมมาเตศนาสารากลิวิจานาสูตรวัสัตนันแต่ดีหลีพร้อมโดยสะมนาสัทธามุลาสัทธาตีนจองห้องวัดสนิบานตันเขาอุปถัมภ์ประถากษาสนาพระเจ้าวัดแม่เกยก็ดีทุกท่านทุกคนก็ตั้งอกตั้งใจได้ทำบุญประเพณีสงฆ์น้ำพระธาตุในวันมาฆบูชาในวันนี้เดือน5เป็งวันพุธก็ขอโอกาสอาราธนาขอเปิ่งเตจาปารมียังศีลาติกุลปัญญาติกุลบริสุทธิกุลมหากาโลนาติกุลสิริสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าพระอริยสาวกสงฆ์เจ้าทั้งหลายจุดตนองค์พระญากฏัญญาเป็นเก้าตลาดต่อเต้าพระมหาสารีบุตรพระมหาโมคคลานพระพุทธพระบาทพระถาพระธรรมพระบดพระบาท
พระถาเจ้าเจดีย์มหาสลีมหาโพธิ์ปพิษณุคุบาอาจารย์เจ้าทั้งหลายจุตนเจ้าองค์เทพเจ้าทั้งหลายจุตนองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าทั้งหลายจุตนจุวละองค์อำนาจรัศมีกำลังเล่นขอหลวงพ่อพระประธานวัดแม่เกยนาอันนาขอเดพระพุทธรูปเจ้าจุตนจุวละองค์อำนาจรัศมีกำลังเล่นของพระธาตุมหามงคลคุ้มดวงบารมี80 พรรษา12 ราศีอันถาปนาตังไหวในบวรพระพุทธศาสนาศาสนาพระเจ้าวัดแม่เกยอำนาจรัศมีกำลังเล่นของพระอรหันต์1,250 วัละองค์นะอันก็ดีก็ขอพระอุปคุตมหาเถรเจ้าก็ดีปัญญาปาละมีธรรมของท่านจงได้มาปกปักรักษาคุ้มของรักษาบรรดาคณะสัตยาเต่าแก่พ่อแม่พี่น้องนักศีลนักบุญอุบาสกอุบาสิกาสาธุชนคนดีทุกท่านภายใต้การนำของคุณแม่นวลศรีพินที่สื่อป้อมได้ลูกหลานตั้งอกตั้งใจได้เป็นเจ้าภาพเก้าเจ้าสัทธาตานพระธรรมเทศนาศาลากวิจาสูตรแล้วในตำบุญกินตานงานประเพณีแดนหาเป่งมาหลอดมาถึงแล้วก็ขอเฮอป้ากันได้ปล่อยป้อนเสียยังสัพพะทุกข์สัพพะโศกสัพพะโลกสัพพะภัยสัพพะข้อสัตเนียจันไรตั้งหลายต่างๆของหายห่างออกจิตใจหลังกายกายญาประกาศมีความสุขความเจริญมีโจกมีลาภมีอายุมันยืนยาว200 กว่าเขาหญิงพระภาษาอยู่กำจูรูปูจาภาษาศาสนาภาษาจิลการยืนยาวนานหาปันพระภาษารู้ต่างได้กินได้ไหวรู้ต่างจงหัวใจเตตันขอคิดสิ่งได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเฮอตันได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเฮอป่าแปดตอบมันและเป็นยมันต่างหลายป่าแปดต่อมานาคซื้อสาถูต่อผีต่อคนอายุใต้เพื่อนฟ้าในนาแผ่นดินเปิ่นเขาเจ็บอย่าได้มาไกลเปิดเขาใครอย่าได้มากายป่นข้อหายน้ำเป็นต้นว่าแก้วแหวนเงินทองเข้าของสมบัติขอเฮือไหลหลังทางมาเหมือนแม่น้ำแม่มหาสมุทรกงกามเมื่อได้แห้งเสียจากหัดเมื่อได้ขาดเสียจากวังมิโจกมิหลับมิโจกมิใจอันใดก็เต้าเงินคำไหลหลังเขาทุกวันสะมนาสตามุลาสตาเราเจ้าขาดตั้งทั้งหลายจะเดินทางไปที่ตังเสมที่ตัง8ก็ขอเดินทางโดยสวัสดิภาพเกี่ยวขาดปลอดภัยเย็นเป็นสุขสมบูรณ์ผลประดอยหลับยอดสรรเสริญเจริญในอายุวัฒนะสุขภาพปานิพานตนาสารสมบัติธรรมสารสมบัติมันกุ้งเลี้ยงเสถียรมันงามเป็นติสังสารหลังฮะวันตาหลังฮะบูชาหลังฮะพระสังสารหลังฮะเป็นติปิญญาลักษ์เป็นติเคารพนับถือเป็นติเมตตามหาในยมแก่บุคคลและเทวดาและเจ้าฟ้ามหากษัตริย์เจ้านาจุงจักมิตรตั้งแต่ดีตามองค์คำสลีสัพพัญญูพระพุทธเจ้าแต่เทศนาบทบาททอยบาลีไว้แต่เก้าแต่เงาไว้ว่าญาถามว่าเละว่าหาปุราปะเละปุเรนติสากลังเอวะเมวะอิโตตินางเปตานางอุปกัปปติเอชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสเมสันตุสาเปปุเรนตุสังกปะจันโตปัฏนาลโสยถามะเนอาโชติลโสยถาสัพพิติโยวัดสันตุสัพพะโลโกวินาสันตุมาเตปวัตตวนตาลโยทุกิติขายโยโกภวะอภิวาตนาสีลิสานิจังวุตาปัจจายโนยัตตาโลตัมมาวัตันติอายุวัตโนสุขังปรังสาลากวิจานาสุตังตานังยาวะนิปปานังปะละมังสุขังสาธุสาธุสาธุโดยญาติดนตรีเนอได้ประคมเทวบุตรเทวดาจะได้ฟ้อนเนอบางเตื่อฝนหาแก้วหาคำจะได้หาได้หวยหยาดยวะลงมานะเทวบุตรเทวดาเป็นอริยบทฟ้อนเนอเจ้าป่อเจ้าแม่เนอตามจาหิตหิดหอยคนบักเก่าโบราณเปิ่นได้ฟ้อนปูจาพระธาตุพระธรรมพระเจ้าก็จะได้ร่วมกันนะครับและก็เป็นการออกกำลังกายเป็นอริยบทสร้างความสนุกสนานม่วนงันสันเล่าปิติบุญโสมนัสสาในโอกาส1 ขวบครบมา365 วันในการสืบทอดประเพณีปีที่16นะครับปีที่16ของพระธาตุมหามงคลคุ้มดวงปรมี80 พรรษา12 ราศีปีหน้าเป็นปีที่17
จะได้จัดคือวันนี้เนอะจะได้สร้างพระรุ่นสองหลวงพ่อสิริสุวรรณวิชัยพระประจำวัดพระประจำวังแก้วอารามชุมชนแม่เกยเฮาโดยการนำของหลวงพ่อพระครูภูริปัญญาวัดคณะสถาสาธุชนคนดีเจ้าป่อนายแม่วันที่1 ที่ 2 กุมภาปีหน้าเนอจะได้ทำการรอท่านใดจับจองเป็นเจ้าภาพนะครับเงินนัก1 บาทราคาปูจา 1,499 บาทกระติดต่อติดตั้งคณะกรรมการ หรือติดต่อติดตั้งหลวงพ่อเจ้าอาวาสได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปยามที่เขายังมีชีวิตนะครับได้ร่วมพระศาสนาได้ห่วมกันสร้างนะครับพระธาตุพระเจ้าไว้สืบพระศาสนาสืบไป216 ปีนะครับสำหรับอายุของหลวงพ่อสิริสุวรรณวิชัยในปีนี้แต่อายุของวัดนั้นปัจจุบันถึง251ได้ประชาสัมพันธ์บอกเก่าเพื่อพี่น้องได้รับทราบล่วงหน้า1 ปีนึงปีหน้าจะได้จัดการจัดงานคือวันนี้ก๋วยเตี๋ยวกาแฟนะครับโรตีใส่ไข่หรืออาจจะเป็นขนมปังก็จะมีบริการลงทานเจ้าภาพอาจจะมีเจ้าหน้าที่เสิร์ฟเนอบริการตัวเองอัตหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตนต้องไผ่ต้องมันปากไผ่ปากมันเนอเจ้าป่อนายแม่เฮาเนอปอคูสลาแฮสลาแหนได้ย่างปงวางแล้ว เจ้าป่อนายแม่เข้าห้องน้ำห้องถ่าฟ่อนรำตำเต้นปูจาเทวบุตรเทวดาแล้วขนาดนี้นะครับกันเตดผูก3นะครับกันนี่ปารมีปัญจันแสดงธรรมโดยพระครูไกรสอนวิราชเจ้าอาวาสวัดดำรงธรรมนะครับคณะเจ้าภาพโดยคุณแม่อำพรคำมุนตาพร้อมโดยลูกหลานในการละบัดนี้องค์เต็ดได้ขึ้นสู่จ้องเบิกแล้วจักได้แสดงธรรมนะครับโปรดศรัทธาในการละบัดนี้
พรหมาพรหมาจโลกาธิปติสหัมปติกัตอัญชรีอันทีวรังอายาจทาสันติธาสัตตาปรชักขชาธิกาเทเสตุธรรมังอนุกรรมปิมังปัจจังอาราธนังกะโลมา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอัฏฐโขวายังมีในกาลาคับหนึ่งพระพุทธเจ้าอายุสาธิสัมลานาบนนาเหนือเขาคิดชาคูดอันนามียาในจึงใกล้เมืองราชกาหนครกับด้วยบัวเจ้าพิคูสังฆาตั้งหลายสังฆายานาว่าได้ยาปันนาไป250 ตนนาเตรียมยอมเป็นอาละหันตาจุตนนาตาวาเวนนาไหวแต่มหาอานันตเถระเจ้าอันได้เป็นเสขาบุกาละตนเดียวบ่เป็นอาละหันตาเตียแลตาตาในกาลยามนั้นพญาอินตากับตั้งเทวดาทั้งหลายได้ยายิบบาหมื่นนาตนก็มีเต่าพญาจาตุโลกาภาราชาตั้งสี่ก็ดีกับตั้งเทวดาตั้งหลายในจันฟ้าจาตุมหาราชิกาได้ยิบหมื่นตนมีสังอาปติมหาพรามสีนาอันอยู่ในสุทธาวาสก็ดีก็มาผสุมจุ่มนุ่มกันในสำนักแห่งพระพุทธเจ้าก็เอากันมานบมาน้อมไว้พระพุทธเจ้าและอาละหันตาเจ้าตั้งหลายแล้วก็นั่งเหนืออยู่ในยาติควันแห่งตนดังอันตัสสะมิงคเนในขนาดยามนั้นพระพุทธเจ้าก็ฮืออนุญาตแก่มหาสารีบุตรเถระเจ้ากับพระมหาอาสุวะภูติเถระเจ้าต่างสองฮือพิจารณายังปาลามีธรรมแห่งโพธิสัตว์เจ้าตั้งหลายส่วนอันว่ามหาเถระเจ้าทั้งสองก็ฮือผู้ชาวิสันสนาเจรจาซึ่งกันไปมาได้ไขขี่ญาปาลามีธรรมดังมวลฮือแจ้งหันยังปาลามีธรรมแห่งโพธิสัตว์เจ้าตั้งหลายอันเป็นปาลามาทธรรมอันเขี้ยวยิ่งจึงกล่าวปัญญาปาลามีแห่งโพธิสัตว์เจ้าตั้งหลายเป็นแก่นเป็นสารเป็นตีตั้งตีเปิงแก่บุกาละหญิงชายตั้งหลายได้สร้างได้เขียนและได้เรียนได้ไว้ได้ปูจาสังวาสวดทิญายาไว้เป็นของคาหัดเป็นยันอันวิเศษเหตุดังมีปัญญาปาลามีธรรมอันเป็นอุตตมะอันอุดมยิ่งเตรียมหมายย่อมมือรักษาบุกาละผู้ปฏิบัติกับตามมาฮือได้ถึงสุข3 ประการคือว่าในเมืองฟ้าและเมืองคนทาลาบต่อเต้าอัมมาตะมาอาเนลาปานเป็นตีแล้วต้มยอมมาเตรียมยอมฮือบุกาละผู้นั้นมีวันหน้าเนื้อตนเล่างามเป็นตีฮักจำเลินใจแก่ผู้ใดหาน
ฮือเป็นตียาพองตีเล่งแหลบ่รู้จักอิ่มกาย แก้นตาแก่คนและเทวดาตั้งหลายเหตุดังอ่านปัญญาปาลามีธรรมดวงนี้จึงงามยิ่งกว่าแก้วมณีโจก แห่งพญาอาจักกวาติเหตุว่าปาลามีธรรมหากรักษาตัวตนแต่แลว่าอันในกาละยามนั้นพญาอินตาจึงไวยาสาพระพุทธเจ้าว่าพันเตพังกวาข้าแด่พระพุทธเจ้าขอจุมเตสนายังปาลามี อันพาเสดแก่ผู้ขาตั้งหลายเพื่อฮือไว้เป็นตีตั้งตีเปิงแก่บุกาลาบุตตาอาบุกาลาที่ดาหญิงใจตั้งหลายแต่เตอว่าอันเมื่อนั้นพระพุทธเจ้าจึงเตสนาวาดูลาพญาอินตาดิลาจุมฟางและจำเอาไว้แล้วจำเจอจำมาเลินสังวาสวดที่ยายว่าดังนี้เตอตานาปาลามีตานาอุปปาลามีตานาปาลามาตาปาลามีศีลาปาลามีศีลาอุปปาลามีศีลาปาลามาตถ้าปาลามีเนกัมมาปาลามีเนกัมมาอุปปาลามีเนกัมมาปาลามาตาปาลามีปัญญาปาลามีปัญญาอุปปาลามีปัญญาปาลามาตาปาลามีวิริยาปาลามีวิริยาอุปปาลามีวิริยาปาลามาตถ้าปาลามีขันติปาลามีขันติอุปปาลามีขันติปาลามาตาปาลามีสัจจาปาลามีสัจจาอุปปาลามีสัจจาปาลามาตาปาลามีอาทินฐานะปาลามีอาทินฐานะอุปปาลามีอาทินฐานะฐานะปาลามาตาปาลามีเมตตาปาลามีเมตตาอุปปาลามีเมตตาปาลามาตาปาลามีอุเบกขาปาลามีอุเบกขาอุปปาลามีอุเบกขาปาลามาตถ้าปาลามีโยโสภังขาวาอิติปิตานาอาปาลามีโยโสภังกาวาอิติปิตานาอุปปาลามีโยโสภังกาวาอิติปิตานาปาลามัทธปาลามีโยโสภังกาวาอิติปิมังหาตัสสะปาลาปัญญาเตจังเตจาปุญญังปุญญากุณังกุณาอุทิตังอุทิตาสัมปันโนโสภังกวาอิติเวทิตาพังเวทิตาภามหาตัสสะปะลังปะลาปุญญังปุญญาภาวานังภาวนาเตจังเตจาปุญญังปุญญาคุณังคุณัญจะเหตุปัจจโยโสภังกวาอิติปิพุทธสัมพุทโธมหาตัสสะปะลังปะลามุนีนางมุนีนามหาคุณังราชาปุญญังปุญญาสีลัญจะสัจจะอุปาอัฏฐตาสติหิตาจาริยาสัมปันโนโสภังกาวาอิติสามิงติสาปาลามีโยปุริยโตโสภังกาวาอิติปิดังนี้แลดูกาลาพญาอินตาทีลาเจ้าและเทวดาเทวดาราชาตั้งหลายจุมปากันเต็มเขียนยังปัญญาปาลามีธรรม
อันนี้นาเพื่อฮือเป็นหิตาหุนุหิตาประโยชนะแก่กุละพุตตากุละธิดาหญิงใจตั้งหลายเตอว่าอันเมื่อนั้นพญาอินตาดิลาดก็โยกมืออาภิวาทไว้ยังงาตนแก่นไทยสัทธาโดยอาติยาติดนาติเต้าห้าแห่งแล้วก็กล่าวว่าอามาพันเตดีและว่าอันแล้วก็ถามว่าบุกาละหญิงใจได้ฟังได้เรียนได้เขียนได้แต้มไว้ยาวไว้ผู้จาได้สังวาสวดที่ยายอาไว้สักกาลาปูจาจากมีภาละอานิสงส์ต่อหน้าตันตาดังลือจ้าว่าอันเมื่อนั้นพระพุทธเจ้าจึงกล่าวว่าดุลามหาลาเยจะนาอันว่าบุกาละหญิงใจตั้งหลายได้ยาเขียนได้เรียนได้ไว้และสักกาลาผู้จาสังวาสวดที่ยายบ่ขาดก็จักห้ามยังไผยะกังวลอนตาลายตั้งหลายบุกาละผู้นั้นนาบอาหอมมาจักกาตายด้วยหอกดาบไม้ค้อนนาก้อนหินและเจือกเล็กก็บ่มีสักขาบเต้าพญาเสนาอามาตย์ผู้ใหญ่ผู้น้อยผู้ใดผู้หนึ่งจักมาข่มเหงบ่ได้อุปัฏฐาวะกังวลอนตาลายตั้งหลายก็จักลำงาบกับหายไปเพราะปัญญาปาลามีธรรมหากรักษาก็จักเป็นติตังติเปิงติหักจำเลินใจแก่เต้าพญามหานักขสัตว์ผู้ใหญ่ผู้น้อยแม่นไปตีตังใดก็บ่มีสัตว์ตัวร้ายมากะทำได้แลว่าอันยามนั้นอันยีทีตั้งหลายอันจักเข้ามาข่มเหงบ่ได้อย่างเหตุพญาอินตาลูว่าใจยาไว้สังวาทิยายปาลามีธรรมส่วนอันยิกาดีทีตั้งหลายลวดป้ายนี้ไปเมื่อนั้นพญามารตนมีฤทธิ์ก็ปากันอาลีบปนมานักลักก็จักพาสนพาแพ้พระพุทธเจ้าก็จักเอากันเข้ามาพญาอินตารู้ใจจึงสวดสังวาทิยายปาลามีธรรมพระยามานกลับมาตั้งบริวารจึงลวดไปหนีไปจะแลยามนั่นเทวดาตั้งหลายจึงพายเข้าต่อกาสาลองติบลงมาปูจาพระพุทธเจ้ามากนักยามนั้นพญาอีนาจึงไว้พระพุทธเจ้าว่าพันเตพังกาวากาแด่พระพุทธเจ้าบุกาละหญิงใจผู้ใดได้สร้างได้ยาเขียนได้เลียนได้ไว้ดังอันปัญญาปาละมีธรรมนี่หากรักษาผู้นั้นก็จักได้ยาพ้นจากพยะกังวลอนตาลายตั้งหลายตั้งพวงและท่านตั้งหลายฮือมีสุขทุกเมื่อแลเทวดาได้ยาแสนนาโกรธก็เข้ามาสู่ฟังธรรมปาละมีธรรมดวงนี่นาเป็นดวงพระเสริฐน้อมไว้นบน้อมเต็มแต่หมากนักกันว่าเทวดาลงมายามใดยาหากหอมมากินนากันทาโลตีบอันบ่ย่อนมีในเมืองคนสักเตือแลบุกาละผู้นั้นแม่นว่าฝันนาก็ดีคือวางหันนาพระสังฆะลูกศิษย์พระพุทธถ้าเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าและไม้สลีมหาโพธิสัตว์เจ้าตั้งลายฝันนางหันคือว่างหันดีนักแลพญาอินตาได้ไวพระพุทธเจ้าว่าบุกาละผู้ใดรักษาอย่างปัญญาปาลามีธรรมไว้อย่าไว้ผู้จาสังวาสวดที่ญาโดยอานาเชื่อเลื่อมใส
กาละว่าความอาข่าวลบนบน้อมกับไวสักกาละปู่จาก็จักเป็น ก็จักเป็นภาละอานิสงส์นานาตามบุญอันเป็นอุตตมา อุดมยิ่งรักษาบุกาละผู้นั่นหือปนจากภัยยะกังวลอนตะลายตั้งหลายตั้งพวงฮือเอากันบันสวดที่ยายจำเลินเมตตาภาวนาไปใจแต่เตอพระพุทธเจ้าเตสนาแก่พญาอินตาสันนี้ก็มีวันนั่นแลปัญญาปาละมีโยนิติโตขียังอันกล่าวแก่ไขยังปัญญาปาละมีก็บังคมสมเร็จเสร็จเต่านี้ก่อนแล้ว สาธุสาธุสาธุปรมีปัญจันทร์นะครับจากพระครูไกรสอนวิราชเจ้าอาวาสวัดดำรงธรรมกับปริปุณนังเรียบร้อยแล้วคณะเจ้าภาพคุณแม่อำพรคำมุนตาพร้อมโดยลูกหลานจะได้ประเคนกันเตดเนอเรียนเชิญคุณแม่ครับ สาธุ สัทธาทานังอนุโมทามิสัทธาทานังอนุโมทามิสัทธาทานังอนุโมทามิเอวังหนตุเอวังหนตุดีละอาจจะในวันนี้ ก็เป็นวันดีสลีสุภาใจญะมหามังคละมงคลโสตาอันพระเสริฐนักคตาล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามตั้งหลายตั้งปวงเต้าควันดี บัดนี้หมายมีตนตัวของแม่อำพรนาคำมูลตาพร้อมด้วยลูกหลานทุกคนได้เข้ามาสู่อารามณขวงแก้วทั้งสามตีวัดดาแม่กรืยแห่งนี้ได้ตกแต่งแปลงพำพร้อมตกแต่งน้อมนำมายังกันเตศโลดสธรรมมาเตสนาปื้นเมืองเหนือจือว่าปาละมีปัญจันได้น้อมทำบุญถวายเนื่องในงานประเพณีสงน้ำพระธาตุเจ้ามหามงคลคุ้มดวงปาละมี80 ปี80 พรรษา12 ราศีนวัดแม่กุยแห่งนี้ว่าสันนี่แต่ดีหลีบัดนี่ตนตัวของแม่อำพรนาคำมุนตาพร้อมด้วยลูกหลานทุกคนได้สร้างตาหน้าปาละมีเป็นตาลศีละปาละมีเป็นตาลภาวนาปาละมีเป็นตาลจือว่าได้ฮือลดสะธรรมมาเตสนาเป็นเจ้าภาพกันเตศปาละมีปัญจันผูกนี่เนื่องในงานประเพณีสงน้ำพระธาตุเจ้าวัดแม่กุยแห่งนี้ตนตัวของอาตมภาพก็ขออาราธนาเอาคุณพระพุทธอาราธนาเอาคุณพระธรรมอาราธนาเอาคุณพระสงฆ์บารมีของหลวงพ่อพระประธานในอุโบสถวัดแม่กุยแห่งนี้บารมีของหลวงพ่อพระธาตุเจ้ามหามงคลคุ้มมาดวงบารมี80 พรรษา12 ราศีนวัดแม่กุยได้มาประทานศีลอำนวยพรปันศีลปันพรฮื้อตนฮื้อตัวของแม่อำพรคำมุนตาพร้อมด้วยลูกหลานทุกคนขอฮื้อทานหายเสียยังสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรตั้งหลายตั้งปวงตลอดจนถึงขออาราธนาบารมีของหลวงพ่อดับภัยให้ได้มาดับภัยออกจากตนตัวของท่านขออาราธนาบารมีของหลวงพ่อลอยเคราะห์ให้ได้มากำจัดเคราะห์ออกจากตนตัวของท่านขออาราธนาบารมีของหลวงพ่อมงคลนำความสิริมังกละมงคลมาบังเกิดกับตนตัวของท่านขออาราธนาบารมีของหลวงพ่อสมปรารถนานำความสมปรารถนามาบังเกิดกับตนตัวของท่านขออาราธนา
บารมีของหลวงพ่อลุ่งเรืองนำความเจริญลุ่งเรืองมั่งคั่งมั่งมีมั่งมุนตุนเต้าคิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองขอให้เงินหรือทองไหลหลั่งถังเข้าเหมือนแม่น้ำแม่คงคาแม่มหาสมุทรอย่าได้ขาดเส้นขาดสายขอลาธนาบารมีของหลวงพ่อพระเกิดนำสิ่งดีๆนำพรอันมงคลนำพรอันประเสริฐมาบังเกิดกับตนตัวของผู้เป็นเจ้าภาพกันเตศอาปาละมีปัญจันนวัดแม่กุยงานประเพณีสงน้ำพระธาตุเดือน5เป็งก็คือแม่อัมพรคำมุนตาพร้อมด้วยลูกหลานตลอดจนถึงคณะสถาปออกแม่ออกคณะสถาอุปัสสกะอุปัสสิกาบ้านแม่กุยกุหัวตัวคนขอให้ท่านมีความสุขกายสบายใจคิดสิ่งไหนขอสิ่งนั้นพันเป็นผลสำเร็จขอให้คุณพระรักษาคุณเทวดาคุ้มครองการกรุงลุ่งเรืองมั่งมุนตุนเต้าเจริญในหน้าที่การงานหิมาก้าขึ้นท่านจักเดินเดินทางไปติสะตะวันออกขอกใต้หนเหนือก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเดินทางเขี้ยวขาดเป็นตีหักของคนและเทวดาวสันนี่แต่ดิลีและขอให้ทุกท่านจงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้ง4ประการคืออายุวันนะสุขะพละวสันนี่แต่ดิลีตามบทบาทถ้าภาษาบาลีวยะทาวาลิวหาปุลาปาลิปุเรนติสาขลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกรรมปฏิอิชิตังปฏิตังตุมหังกิปเมวะสมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังคปาจันโทปันนลาโสยถามณิโชติลาโสยถาอภิวาตนะสีลิสนิจจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏติอายุวันโนสุขังพลังวิปานังปะละมังสุขา สาธุสาธุสาธุเป็นอริยบทเดอร์ผูก3,000ไปแล้วเดี๋ยวสักครู่ก็จะเป็นผูก4พุทธาพิเศษกแสดงธรรมโดยนะครับพระครูบุญญวรวัฒน์เจ้าอาวาสวัดนาป่อเหนือนางฟ้านางสวรรค์ฟ้อนเนอบูชาพระธาตุพระเจ้าปี2568คดค่ายมาถึงมาหอดมาเติงหมู่เฮาเจ้าคาที่ได้ใจชีวิตนะครับได้มาร่วมทนุบำรุงพระศาสนาในปีนี้ในรอบ16 ขวบ 16 ปีที่ได้ประกอบพิธีประเพณีเดือน5เป็งตรงกับวันมาฆบูชาของชุมชนแม่เกยเฮาหลังจากที่ได้สร้างพระธาตุมหามงคลคุ้มดวงบารมี80 พรรษา12 ราศีปีหน้าก็จะเป็นความที่17นะครับและจะได้ทำการรอพระหลวงป่อสิรินะครับวิชัยหลวงพ่อสวรรค์หลวงพ่อสิริสวรรณวิชัยพระประจำวัด
สาธุชนคนดีบัดนี้นะครับ องค์เตดได้ขึ้นสู่อาสนะจองเบิกเป็นตีเรียบร้อย กันพุทธาพิเศษกนะครับแสดงธรรมโดยนะครับพระครูบุญญวรวัตรเจ้าอาวาสวัดนาป้อเหนือคณะเจ้าภาพโดยสมณะเจ้าพระอธิการอดิศักดิ์อติสโกเจ้าอาวาสวัดลำปางกลางฝั่งวันตกพร้อมโดยคณะศรัทธาสาธุชนพี่น้องลำปางกลางได้ร่วมปูจากันเตศพุทธาพิเศษกในกาละบัดนี้พระมาจโลกาธิปติสหัมปติกัตอัญชรีอันทิวรังอาญาจทัสันติธาสัตตาปรชักขชาธิกาเทเสตุธรรมังอนุกรรมปิมังปัจจังอาราชถานังกะโลมานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุอะหังวันตามิสิราสาพุทังธัมมังสังฆังมังคารามุตตะมังนามาเมรันตานาตัยยังสัมภะอันตรายโยวินาสันตุวาเสสโตอาหังอานาวะคาวันนาตามิก่อน้อมไว้พุทโธเศธโธอันว่าพระพุทธเจ้าว่าตนประเสริฐรำมาเลิศยิ่งกว่าโลกตั้งสามกับตั้งหน้าว่าโลกุตระธรรมเจ้าเก่าประการและอริยะสังฆเจ้าว่าตนประเสริฐอันนาเป็นนาที่บังเกิดแห่งเนื้อนาบุญถ้าขีนายโยอันนาควรรับเอาอย่างตาหน้าตั้งหลายอันมนุษย์และเทวดาหากคือปูจาสะพะอันตรายตั้งหลายวินาศนาจูจุงล่ำงามมาดำหายไปอาเสสะโตโดยอันมีแต่ยาได้เศษสารอคุณาเตเจนาโดยเตจาอันนาผู้ขาตั้งอะไรนอบน้อมไว้อันนาพระแก้วแก่นไทยตั้งสามประการขอคุณนาตั้งหลายตั้งโมละภูงนี้จุงหักษาอัมหากังอันนาผู้ขาตั้งหลายอาปายะโกพ้นจากอาบายตั้งสิจุงจักมีแด่เตโยพุทโธอันว่าพระพุทธเจ้าว่าพระองค์ใดปุเรตัวใดปั้มเป่งจาริยาสามประการลำดับมาบอกขาเต็มแล้วยังตาสาจาติสามาติงสะปาระมิโยปานิธานาโตปาทายาตังไว้แล้วตังมาโนปานิธานาภาธนาตั้งแรกแต่มาตุธารากะตำมาเปลี่ยนเอาแม่ออกจากน้ำ
ตังแต่นั่นมาหากเป็นมโนปาทนาเจตส่งไข่เมินนามากทัดนั่นไปเป็นวาจีปาทนาใด ออกปากเสียส่งไข่เตรียมตันสัทธาภารายาการนังอันใดต่ำมานายไว้แล้วว่าจักใดเป็นพระตนผ่านแผ่ว โพธสัตตาจาตุทรงไข่สีลำดับตามใดปั๊มเป่งจาริญาสามประการมาบอกขาดตราบต่อเต้าใดเสวยพระจาดเป็นเวทสันตาลราชก็ได้เฮอตานามากกวางบ่อาจจะขานาเฮอได้ปัญจมหาปาริจะก้าหาสิ่งคืออาชาติกตานั้นยิ่งสองประการเป็นพาหิรณกตานะสามสิ่งอาติวิริญะยิ่งเป็นมหาตานันประเสริฐอันว่า เสียงกรรมมาเนิดเกิดเป็นคนก็ได้เอาตนไปเกิดจันฟ้าเลิศดูสิตาเป็นเทวะราชาตนเลิศแล้วต่อเต้าใดสองปันปีติบก็มีแลในอากาละถึงสมัยกาญาการิตุงกะมาไข่พุงเทพขนันนามวลหมู่ญาจิตาก็มาปากันนาราธนาหนอพุทธาตนองอาจโดยบทบาทคาถาวาการโรยันโตมหาวิราอุปาชมาตุกูชิยังสะเทวะเกกรายันนาโตกูชิสามาตังปะทังดังนี้ว่ามหาวิราดุราเจ้าว่าตนมีเปลี่ยนนันมาการะบัดนี้หากเป็นกาละอันกวนแล้วอันตนแก้วกวนลงไปเกิดเอากรรมมาเนิดเมืองคนการะยันโตปโยกเฮายังสัตตาอันจมอยู่ในโลกคือพ้นจากโลกะโอคะทรงอาสาเนือถึงนิพพานเมืองมิ่งแก้วอันเป็นสุขเลิศแล้วมาตังปะทังมาระนังอันบ่มีเกิดแก่เจ็บมาตายยามนั่นหนอมุนีนายตนวิเศษตรัสหัวแจงเหตุปัญจวิโลอาการหน้าแห่งตนก็รับนิมนต์ก็เสด็จลงมาเกิดในต้องนางผู้พาเสดวิเอ สาลีมหามายาในเมืองกบินราวัทุราธานีทัสมาเสกัน10 เดือนครบว่าไข่แล้วมหาปุริสเจ้าก็มาพาสู่จากต้องแม่ที่ในป่าลุมพินีวันก็ยังก็บังเกิดอัศจรรย์ยังสัพพนารัง4-6ประการยามเจ้าโยกตีนเจตบาทอย่างแล้วก็เล็งดูหมื่นโลกธาตุจักกวาลทั้งมวลก็เป็นสีหานาฏว่าโกหมัดสัมอิงโลกาสติอาหังอันนาวากูนี่หากหันนิมิตอันจักใดเป็นใหญ่กว่าโลกตั้ง3ดังพระคันธาราชนาจารหากสำแดงส่วนพระที่ไว้ก็มาผาสูตรออกต้องแม่แล้วได้5 วันพระปิตาเจ้าก็เบิกบายใส่จื่อเจ้าว่าสินธา
ถ้ากูวามานตามโคมาจะโคตามาจัดกล่าวตามบาทบาลีว่าสัมมาเรศยิ่งเป็นทารากันหนอพุทธาจำเริญขึ้นใหญ่อายุใด16ว่าสาใดเสวยคารวาสเหยาเรือนตลาบต่อเต้าอายุใดเศร้าเก้าว่าสาเอกทีว่าสั่งยังมีในวันหนึ่งเจ้าก็เสด็จหันนายังนิมิต4ประการคือหันนาคนแก่เท่าคำจาราหันนาคนเป็นเปียที่โลคาพญาทันคนมาระนาดวัมมาไหวหันนาตนนั้นนักบวชสมณะจีพามเจ้าก็พิจารณาถึงความตุกตังสามในเบื้องต้นว่าสัตตาตังรายย่อมบ่หลวงพ้นไปจากความมาตายหนอมู่นีนายตนผ่านแผ่วกึดเพียบเตรียมแล้วในองค์ก็ลวดปงยังกรรมมาสังเวชก็หูแจงเจติในใจก็ตัดอะไรยังสัมมาปฏิจุสิ่งกับตังลูกลักหญิงและเทวีแล้วเสด็จหนีออกบวชแล้วเจ้าก็ลวดตัมมาปัมมาเพ่งนาธรรมมาติไกฝั่งแม่น้ำอนุมานาอนุมากตำตุกรกิริยาปัมมาเพ่งเพียนอันนายังอันนาตุกอันอยากนาได้6วาสาก็บ่สำเร็จได้ยังบ่พ้นจากความมาทุกข์ไม่คือปัญนาจะมันยามนั่นดอโพธิญาณก็รับเขาเอาเข้ามาทุปัญญาอันนางสุจดาหากฮือเป็นตาในวันคืน15ค่ำวันวิสาขะเจ้าก็เสวยเข้ามาทุปัญญาแล้วบนฝั่งแม่น้ำเนรันจาลาก็ตอดยังตะไหลคำมาลงสู่แม่น้ำเนรัญจาลายามมานั่นมีพรามเอายาคามาถวายพระมูนีนายก็รับยาคา8กำมามือก็เสด็จไปสู่ยังต้นไม้สีมหาโพธิอันเป็นใจยะมังกะละก็เอายาคาปูแล้วเจ้าก็นั่งปับปะแนงเชิงเหนือเต้นแก้วก็อธิฐานตังต้นไม้พิจารณาไข่ตั้งใจว่าลำมาเปิงว่าอันนาใจแห่งข้าจังพ้นจากอาสวะป่าปะธรรมมาตั้งโมนะการว่ายังบ่พ้นกูก็บ่มั่งเสียยังปันลังการกูก็จักบ่ลูกไปไหนแล้วก็ลำมาเปิงไปถึงปัญจญาการยามนั่นญาณตั้งสามัญภากฏเกิดมีคือบุเพนิวานุสติสาญันดวงเลิศอันพองแผ่วระลึกถึงชาติเกิดแล้วแต่ไปหลังใดหันยังสภาวะธรรมหลายสิ่งเก่ากลุ่มแล้วจึงเป็นปัญจขันธ์แล้วลำมาเปิงหันยังสภาวะอันวิสภาพจิตจึงพ้นจากความลุ่มมาลงอันเป็นเหตุหือหักและจังแจ้งเจตในนามรูปใดส่วนจาตุปาตัญญานั่นใช่คือหากมาไดญาญาณันตุนันสันตโลกเวียนไว้ตายเกิดเอาปาฏิโสนาที่กรรมมาเนิดเกิดตามยาถากรรมอันหากากาตามมือ
เป็นไปคือมีอวิชชาตัณหาอุปาทานอนุสัยฮือเป็นเหตุตัดสรู้ว่าแจ้งเจตแห่งสภาวะธรรมอันนับบังเกิดนำมาจุมมานุมเป็นนามมาลูกเลี้ยวไปลุนก่อกาดแก้วอันตาธานาหายไปอันว่าญาดาดวงอาศัยนี่ยอมมากรรมมาจัดเสียยังอนุสัยยะกิเลสอันอ่อนและละเอียดสุขุมมันฮือเข้าว่าใจพิษในอาการใดหลงไหลฮือเป็นไปโดยขันธวิบากนั่นแหละส่วนว่าขญาญาณโดยญาโดทวนสามนั่นเราคือหากมาได้ตัดสรู้หันยังสภาวะอนามดเสียงแห่งอวิชชาตัณหาส่วนอัตถกาถาอาจารย์เจ้าหากกล่าวไว้ว่าคือหากมาได้ขันธอายตนาธาตุเป็นดังสายโซขาดเกี่ยวจองวันกันไปในยะหนึ่งใส่ใหญ่อันหยาบยุงหูเก้าและไปจึงกดหมายเรียกว่าปฏิสมุปาทานนั่นแหละอีตังอัญญาณังอันว่าอัญญาณดวงผาเสดนั่นใส่เป็นเหตุหือใดหือตัดใดยังกิเลสหือใดล่วงพ้นเขตแห่งปัญจมานติแต่คือหากมาได้พระปัญญาอันเลิศแล้วพระโตนาแก้วหากเลงหันยังอริยสัจธรรมตั้งสีโดยโสตาปฏิภารญาณโดยปัจจวิขญาณว่าตุขาสัจจะเป็นตนอันจักล้วนพ้นจากป่าประธรรมมาเจ้าสิทธาดาราเจ้าสิทนาธาตุใดใดปั๊มเป่งตุการะกิเยดิยากรรมันเบินมากใดหกว่าสาหากเตรียมตันตึงใดตัดสรู้สัพปัญญูตัญญาณอันสวกสวดใดร่วงมาอำนาจแห่งปัญจามานาแล้วจึงได้นั่งแทนแก้วปันลังการแต่ไม่โพธิญาณตนผาเสดปัญญาก็เกิดตัดเสียยังป่าประธรรมใดชื่อว่าอรหังสัมมาสัมพุทโธเรนาโสภะกวาอันว่าพระพุทธเจ้าตนนั้นอรหังตนไกลจากกิเลสพ้นจากเหตุโมทำได้เสวยวิมุตติอันพระเสริฐเกิดสุขอันล่ำมาเลิศพ้นจากกิเลสวากันเสียงวาระจิตวันแล้วพระโทนแก้วก็พิจารณายังปฏิสมุปบาทก็ได้พ้นจากบ่วงบาทแห่งตัณหาแล้วเพ่งยังอุทานากถาว่าเนกาจติสังสารังโดยญาณดวงใดผู้ข้าตั้งหลายขอโอกาสอาราธนาญาณดวงนั่นเขาจวนนั่นจุงเข้ามาในพระพุทธโลบาเจ้าองค์เก่าองค์ใหม่องค์ใหญ่องค์น้อยพระมหาธาตุมงคลคุ้มดวงปาละมี80,012 ราศีพระพุทธบาทสีหอยนาวัดแม่เกยถ้าหลาบต่อเต้าหาปันพระวาสาแดเตอร์โสภะกวาอันว่าพระพุทธเจ้าตนนั่นสัมมาสัมมาพุทโธตนตัดสรู้ใหญ่ยะธรรม
ห้าประการคือว่าสังอาคาระนายยะวิการายะสักขาระนายยะปัญจินายยะนิปาห้านายยะโดยตนนาโดยดีโดยอัญญาณดวงพิเศษใดอาตัสสาลูอย่างพาละธรรมมาพ้นจากอาละหันต์อาตาตึงอาเป่งอายังวัจจันนากาถาอานาวัจจันนาบทบาทว่าสัมมาสัมมาพุทโธคือหากมาได้เสสังอุปาสกะเป็นนาบทนาพุทธธาตุเป็นนาไปตัดสรุคือปัจจัยสาวิภาดาตินำมาไปเป็นโอเป็นนารูปโปเป็นนาสัมมาสัมพุทโธและนานว่าพระพุทธเจ้าตนตัดสรู้ก็ทานลงอยู่ห่มไม้มหาโพธิใด7 วันแล้วพระโตนาแก้วจึงตั้งชื่อว่าอานิมิตาเจติญะก็เสด็จจากอาหนาไปสู่จังกะมังตราบต่อเต้า7 วันพระก็ไปสู่ยังรัตนาลังเลี้ยนแก้ว7 วันแล้วก็เสด็จไปสู่ยังสัตตะหังอันนาไม่ก็นั่งอยู่ใต้ห่มไม้อานิอานาชาปารานิโคธาได้เตสนาภายาโพธยังพรามอันมาทูลถามโดยจิตเจตพระก็ตัดบอกเหตุเป็นสามณะพามากันว่าล่วงใดยามวาระ7 วันแล้วพระโตนาแก้วก็เสด็จไปสู่ยังที่อยู่จิกะมูลนาลังไตห่มไม้อันมีตีไกมุจจรินทัสสะอันตั้งอยู่ในติสะโหนาคาเนแห่งต้นไม้สลีมหาโพธิโลกาพระก็พิจารณาถึงกองธรรมยามนั่นก็เกิดเป็นฝนตกห่ำมาบ่ขาดที่นั่นพัญญานาคราชอันอยู่ในสะมุจจรินก็มาเลิกปังปานปกงามบ่เฮอฝนตกอกองคำสิทธาเจ้าตลาบต่อเต้า7 วันพระโตนแก้วก็เสด็จไปสู่ยังที่อยู่ห่มไม้พฤกษาจติอันมีติสาภาคาตกีนาตนโพธิลูกขาก็เทศนาธรรมแก่ตัสสะผู้สาภาลิกาพานิโสแล้วพระพุทโธก็ลำเปิงยังธรรมเทศนาอันเลิกแลกบาสุขุมมานเป็นนาธรรมอันยากนักนากาวาจังบ่มีผู้มาหูแลเขาใจใดนั่นแลเตเสตุงกับพระก็บอกใครจักเทศนาธรรมมาโพธตายามนั่นสหัมมาปฏิมหาภามุเหตุจึงเสด็จลงมาอาราธนาธรรมมาโพธโลกนำมาสัตข้ามโอข้าส่งสารพระก็เทศนาพรหมวิหารตั้ง4 กล่าวไว้ว่าคือหากมาได้เมตตากาลุนามุทิตาอุเบกขาสังฆสอนยังสัตตานั่นแลโยธรรมโมอันว่าธรรมมาดวงใดผาเสดโสธรรมโมอันว่าธรรมมาดวงนั่นติทันนาตูจุงมาตั้งอยู่ในพระพุทธรูปเจ้าองค์เก่าองค์ใหม่องค์ใหญ่องค์น้อยพร้อมด้วยมาพระมหาธาตุมงคมมงคนคุ้มดวงป่าละมี80 พรรษา12 ราศีและรอยพระพุทธบาท4 หอยณวัดแม่กุยตราบต่อเต้า5 ปันพระวาสาโหนาตุจุงจักมีเตอโสภะกวา
อันว่าพระพุทธเจ้าว่าตนนั่นสุกโตตนเสด็จไปสู่ที่ดีคือพระนิพพานอันนาผาเสดดับอาเสียยังอาจาดเกิดเจ้าราพญาธิมรณาภาควาอันว่าพระพุทธเจ้าตนมีพัญญาองค์อาจมี อารังอาสีโสโอภาส6ประการนาโตนามีท่าลงอัญญานันนาเลิศแล้วพระโตนาแก้วหาก็เทศนาธรรมจักกะปะปัตตานาอาสูตรแก่ปัญจวัคคีย์หาตังหาอัญญาอยู่ในป่าอิสิปตานามะฤคทายวันปาธรรมาหาเตเยนะยาเนนะโยยอัญญาณดวงอันใดตังญาณังอันว่าญาณดวงนั่นที่ฐานนาตูจุงเขามาตั้งอยู่ในพระพุทธโลบาเจ้าองค์เก่าองค์ใหม่องค์ใหญ่องค์น้อยและพระมหาธาตุเจ้ามหามงโคนคุ้มดวงปาละมี80 พันนาสา52ราศีนาวัดแม่กุย ตลาบต่อเต้าหาปันผ้าวาสาแดเตอร์โสภากาวาอันว่าพระพุทธเจ้าตนนั่นสุกโตตนเสด็จไปสู่ที่ดีคือพระนิพพานอันพระเสริฐก็ดับเสียยังอาจจะเกิดจาราพญาธิมรณาภาคาวา อันว่าพระพุทธเจ้าตนมีพัญญาองค์อาจมีลังสีโสโอภาส6ประการนาตนมีหัญญาณอันเลิศแล้วพระตนแก้วก็เทศนาธรรมจักกะปวัตตนาสูตรแก่ปัญจวัคคีย์ตังหาอันอยู่ในป่าอิสิปตนามะฤคทายวันเป็นป้าธรรมาเตเยนะยาเนนะโยยญาณดวงใดตังยานังอันว่าญาณดวงนั่นติทันนาตูจุงมาตั้งอยู่ในพระพุทธโลบาเจ้าองค์เก่าองค์ใหม่องค์ใหญ่องค์น้อยหน้าวัดแม่กุยพร้อมโดยพระมหาธาตุเจ้ามหามงคลคุ้มดวงป่าละมี80 พรรษา12ราศีพร้อมโดยพระพุทธบาท4ห้อยเป็นติไว้และสักการะปูจาแก่คนและเทวดาตั้งหลายจุงจักมีแด่เตอโสภากวาอันว่าพระพุทธเจ้าตนนั่นโลกาวิทูตนตัดสารู้แล้วซึ่งโลกตั้ง3คือว่าสังขารละโลกสัตตะละโลกโอกาสาโลกโดยญาณดวงวิเศษดังสันตานิเทศแห่งบาทบาลีว่าสังอาคาราปัจจเยหิโลเปหิโลเกดังนิโยสะภาโวอันว่าสะภาวะธรรมมันได้บ่มันนั่นนามบ่มันเตียงลูเปปิหากโหความมาเงี่ยงไปมาสังอาขาราปัจจเยหิโดยปัจจัยตั้งหลายมาตกแต่งตามเก้าแห่งกองธรรมอิติสัสสมาเหตุดังอันโสภาโสสะภาโวอันว่าสะภาวะธรรมนั่นโลโกจึงได้ชื่อว่าโลกแลรู้จะหากเป็นนามบทนาวิทาธาตุหากเป็นไปอัตถะความตัดสรู้แจงบุพาสารณะในยังอุณาที่พิจิตแห่งรู้จะธาตุแต่งเป็นโลเป็นก้าเอาวิทาธาตุเป็นอูจึงใดเป็นลูกเป็นโลกาวิทูและโลกาวิทูอันว่าพระพุทธเจ้า
ตนตัดสารู้แล้วซึ่งโลกตังสามทะลงสีโสภากันย่างงามมาเรื่องโลดเตสนาโพธยังอนุบุพิกาทายาสากุระบุตรลูกมหาเศรษฐีคือว่าวิมาลาสภาหูปูนานาจีฆาวามาปฏิกับตังสหายหือใดถึงธรรมวิเศษมีประเปตวัญญาณดวงใดตังยานังอันวัญญาณนั้นจุงมาตั้งอยู่ในพระพุทธโลกเจ้าองค์เก่าองค์ใหม่องค์ใหญ่องค์น้อยนวัดแม่เกยพระมหาธาตุมหามงคนคุ้มดวงปาลมี80 พรรษา12 ราศีพระบาทสีหอยนวัดแม่เกยฐานะตัดติเนทลาบต่อเต้า5,000 พระวาสาเดเตอร์โสภะกวาหันว่าพระพุทธเจ้าตนนั่นปุริสธรรมสารทิตนตัสสรู้อย่างนาดังนายสารถีผู้ฉลาดสอนอย่างมาสินทุวาราเธอหูยังกองดีปุริสธรรมสารพีอันเป็นสัตดีออกมาจากยังเก้าหากมาราธาตุวิคาหาตาตามสัทธศาสตร์ว่าปุริสธรรมโมเทเสเสนาโตพระองค์ก็เตสนาธรรมมากตัมมาปั๊มเป่งสอนยังจะดินราศี3 พี่น้องอยู่ในแห่งห้องอุรุเสเวลาเสนานิคมพระพุทธโคดมหูแจงเจจึงสำแดงปาฏิหาริย์เป็นเหตุให้อัศจรรย์ใดปอปันนาป่าย500 3บ่อเศษอันเป็นตนเหตุละเสียยังเปตราศีขอบวชในศาสนาพระโมนีตนพระเสริฐลวดบังเกิดถึงอรหันนาตาเลิศเจียงขานได้ถึงนิพพานน้ำเมืองมิ่งแก้วอันนาสีวิไรเยหิกุณเดหิโดยเตจะกุณตั้งหลายฝูงได้เตกุณดังอันว่ากุณตั้งหลายผูงนั่นติทันตุขอจุงมาสู่พระพุทธทาโลบาเจ้าองค์เก่าองค์ใหม่องค์ใหญ่องค์น้อยพระมหาธาตุมหามงคนคุ้มดวงป่าละมี80 พรรษาหอยพระพุทธบาท4 หอยนวัดแม่เกยถ้าลาบต่อเต้า5,000 พระวาสาเดเตอร์โสภะกวาอันว่าพระพุทธเจ้าโตนั่นสัตตาเทวมนุษย์สานังตนเป็นครูและเทวดาตั้งหลายขันตัวพระพุทธเจ้าเสด็จไปแล้วราชกหะผู้ลังยังเมืองราชกหานกรเทศนาสั่งสอนเจ้ามันทาคาราชโดยกันญาณอาบาตกาถาอันงามมือแก่คำถามปฏิญาณโดยเตจญาณโดยญาณดวงญาณธรรมดวงใดดีวิเศษโสธรรมโมอันว่าธรรมดวงนั้นติทันตูจุงเข้ามาตั้งอยู่ในพระพุทธโลกเจ้าองค์เก่าองค์ใหม่องค์ใหญ่องค์น้อยพร้อมโดยมหาธาตุเจ้ามหามงคนคุ้มดวงป่าละมี80 พรรษา52 ราศีพระพุทธบาท4 หอยนวัดแม่เกย
ตลาบต่อเต้าหาปันพระวาสาแดเตอร์โสภะกวาอันว่าพระพุทธเจ้าว่าโตนั่นโตนาตัดสรู้อย่างอริยสัจธรรมมาตั้งสี่ตัดสรู้แจงอาทีแล้วความมาลุ่มมาหลงเหมือนดังปูกาละโปงรับตื่นมีสติสัมปาชัญญาจืนอยู่จู้วันอันยามและนาแลกแต่พระองค์ใดตรัสปัญญาสัพพัญโยได้เป็นคูตนผ่านแผ่วเป็นพระหนอแก้วสั่งสอนสัตตโลกเทศนาโพธสัพพะสัตตาได45ว่าสาเป็นขนาดพระองค์ใดประกาศพระพุทธศาสนาแก่เวนยานิกรเป็นนิรันดรบ่ได้ขาดสั่งสอนปุริสะเจ้าอันยิ่งใจได้ปฏิบัติธรรมเป็นอุปธรรมภาคาอุกันทะอันสูงโสดพระองค์ก็อนุญาตเธอบวชเป็นภิกษุและภิกขุณีแล้วตั้งวินัยมีบัญญัติไว้รักษาอย่างกิริยามารยาทส่วนผู้อยู่ในคารวาสก็คือปั๊มเป่งรักษาอย่างปัญจศีลา58ฮือกฎแกตกะตำสุจาริกรรมบ่ฮือกะตำต่างบาปอันบ่สุภาพปริสุทธาได้ชื่อว่าจาตุปริสุทธาตั้งสี่ฮือใดหู้แจ้งที่แห่งการก็ทำบุญคือว่ากุศลบุญมูลมาเหมือนมากนับแต่หากได้45พระวาสาอันว่าพระองค์สัทธาติไว้ก็จึงได้เข้าสู่นิพพานก็ได้เสด็จไปสู่เมืองกุสินาราย์บอกว่างในระหว่างไม่ลังตั้งกูอันมีในสวนอุทยานแห่งวงวานมันรากษัตตาที่ลาดในวันวิสาขมาศปุณณมีในระวาติถีวันอังคารยามตู่เจ้าพระพุทธเจ้ายังอุตสาหะมีพระกรุณาเทศนาธรรมมาโพธสุภาถ้าปาริชากะแล้วก็อันว่าพระนอแก้วก็เอาแล้วนอแก้วก็อนุญาตเธอบวชในศาสนาลวดได้ถึงอรหันตาตนวิเศษพระอัฏฐกาถาจารย์กล่าวเป็นนิเทศไว้ในสุมังการวิตาสินีอัฏฐกาถาที่ข้านิกายเป็นอเนกปริยายหลายหลากอันพระองค์หากเสด็จเข้าสู่ดับขันธ์นิพพานอันวงวานมันรากษัตตาพ่อมากันนามากะตมมาเลิกสากส่งสาการก็อันนาตาทานผายแผ่หากเหลือแต่สารีริกธาตุอันพรหมนาจาตคือว่าโทนะพรามผู้ฉลาดก็มาแบ่งผ้าถาดใด8ท่านนานนาคำแล้วก็นำมาแก่กษัตริย์ในอนาถาราชประเทศอันเจ้าโจมจะเกตอาชาติศัตรูเป็นเก้าเป็นประธานกับตั้งบริวารเมืองน้อยใหญ่ตั้งหลายได้เอาสารีริกธาตุประดิษฐานไว้ในฮือเป็นติไวและสักการะปูจาแก่คนและเทวดาตั้งหลายทาตุวิถาริตาไปหลูนั่นเหล่าภาษาลิลิกาถาเจ้าได้ผายแผ่ไปหลอดแก่ประเทศสราชไปควายกู้ที่สาเขาตั้งหลายผูงานนั้นการสร้างเจดีย์ไว้4ประเภทคือว่าธาตุเจดีย์ปาริโภคะเจดีย์
ธรรมะเจดีย์อุเทศกะเจดีย์ดังผากฏมีตลาบต่อเต้าในกาละบัดนี้แลเยกุณาอันว่ากุณาตั้งหลายผงใดเตสังทาตุนังอันว่ากุณแห่งพระจินนาถาตุเจ้าภูงนันติทันนาตุขอโอกาสอาราธนาเข้ามาตั้งอยู่ในองค์พระพุทธรูปเจ้าองค์เก่าองค์ใหม่องค์ใหญ่องค์น้อยพร้อมโดยเจติญาถาเจ้ามหามงคลคุ้มดวงปาระมี80,000อาสา12ราศีพระบาทสี่หอยนาวัดแม่เกย หน้าวัดแม่เกยฐานะตัตติเนฮือเป็นติไวและสักการะปูจาแก่คนและเทวดาตั้งหลายตลาบต่อเต้าหาปันพระวาสาแด่เตโยโมเนนโทอันว่าพระพุทธเจ้าตนเป็นใหญ่กว่าโลกตั้งหลายนักปราชญ์อาจารย์เจ้าตั้งหลายพระก็ได้ปั้มเป่งสมปานใดสาวอาสงไขเป็นขนาดใดพ้นจากอำมานาจแห่งปัญจมารได้ถึงยังทัศญาณ50สิ่งเวสาจัญญาณยิ่ง5ประการยังสปัญญานังอันว่าญาณตั้งหลายผงใดก็ดีตั้งสปะกุณญาณังอันว่าญาณตั้งหลายผงนั่นติทันนาตูขอจุงมาอยู่ตั้งอยู่ในองค์พระพุทธรูปเจ้าองค์เก่าองค์ใหม่องค์ใหญ่องค์งามพร้อมโดยมหาจินนาถาเจ้ามหามงคนคุ้มดวงปาละมี80 พรรษา12ราศีพระบาทสี่หอยหน้าวัดแม่เกยหน้าวัดแม่เกยฮือมีเตจาฤทธิเลืองลาบใจญะป่าแป้หมู่มานตั้งมวลแด่เตอกุลเมื่อพระพุทธเจ้ายังทรมานสำแดงปาฏิหาริย์มาผายโพดหือผู้คาได้สักการะปูจาตลาบต่อเต้าหาปันพระวาสาจุงจักมีแด่เตอนะโมนาโมนาตาธาตุขออาราธนายังกุลพระพุทธเจ้ากุลพระธาตุเจ้ากุลพระพุทธบาทเจ้าพร้อมโดยพระเขียวแก้วอันมีตัวเต้าพื้นแผ่นปัตตภีกับตังอันมีบนฝากฟ้าจุลามณีเกตแก้วผู้คาอาราธนาแล้วจุองค์พุทโธพระปนังจินนาธาตุโยกุลมหันนาตาอันมีประมาณนาเต่าเม็ดถั่วขังอันมีวันนารัศมีใสสว่างดังจาดคำแดงจากหน้าเป็นนาแข้งมีปอหาอันว่าผู้คาขออาราธนาตันตุลามัชชิมาแม่นใหญ่น้อยเต้าเม็ดเข้าสารหักตักขนาภิว่าเพียบดังแก้วป่าผาคุณท่ากาสะโปเต่าเม็ดพันนาพักกาดมีวันนาจาดข่าวปอนผู้คาขอยอก่อนนบน้อมไว้ปูจาอธิอุนหิสั่งอันว่ากระดูกเบืองหัวแห่งศิลสาอุภากังอาคากาอันว่ากระดูกดามมีดอันยังบ่มั่งฤทธิ์ตังอยู่สันดีจตุโรทันตาอันว่าเขียวฝังมีปอสีผู้คา
กาบอากิวัยวันตาชะชะกะโสรัสสะสิบแห่งพระชินธาตุเจ้าอันมีมาก52,800จุองค์อันมีในดินแดน7บ้านล้านนาอันทะลงไว้มี2ตือโกดอันนาพระหากตั้งไว้ผายโพดแก่สัตตาผู้ขาตั้งหลายขออาราธนายังมหาจินนาถาเจ้าจุงมาสถิตถ้าลงตั้งอยู่ในพระพุทธรูปเจ้าองค์เก่าองค์ใหม่องค์ใหญ่องค์น้อยและมหาเจติยะถาเจ้ามหามงคนคุ้มดวง80 พรรษา12 ราศีณวัดแม่กุยตลาบต่อเต้าหาปันพระวาสาแด่เตอพุทโธเศโถอันว่าพระพุทธเจ้าโตนพระเสริฐร่ำเลิศยิ่งกว่าโลกตั้ง3ได้เตสนาธรรมภายโพธโลกนำสัตว์คามโอคะสงอาสารใดถึงเวียงนิพพานเวียงแก้วหือใดเป็นที่แล้วมโนในเตโวอันว่าเตวบุตรเทวดาอินตาพรหมยมมาราชคุดหนักน้ำปารมัยไอสวนกับตังมนุษย์สัจจรักขันตัวจงมาหักษายังพระพุทธรูปเจ้าองค์เก่าองค์ใหม่องค์ใหญ่องค์น้อยพร้อมกับทางพระมหาเจติยะธาตุเจ้ามหามงคลคุ้มดวงป่าละมี80 พรรษา12 ราศีพระบาท4หอยณวัดแม่กุยตลาบต่อเต้าหาปันพระวาสาฮือเป็นที่ไวและสักการะปูจาตลาอันเป็นที่ไวสิสักการะปูจาแด่เตออาหังวันตามิสัปปตาอาหังวันตามิทุระโตอาหังวันตามิทาตุโยอาหังวันตามิสัปปโสนี่ที่ตังขีญาสังวันนาปริเฉดจาห้องเหตุยังพุทธาพิเศษอันผดับผดาไปโดยพระคาถาว่าใด38 พระคาถาก็บังกรมสมเด็จเสด็จแล้วเต่านี้ก่อนแล้ว สาธุสาธุสาธุการแสดงพระธรรมเทศนาผูกสุดได้ปริปุณนังแล้วโดยทำพระครูบุญญวรวัตรเจ้าอาวาสวัดนาป่อเหนือคณะเจ้าภาพนะครับตัวแทนของสมณะเจ้าเนอลูกศิษย์ลูกหาเจ้าวัดวัดลำปางกังฝั่งวันตกได้ส่งตัวแทนถวายกันเตดนะครับเนอปอสิมาก็ได้เนอแม่เทียมก็ได้เนอไอ้น้อยก็ได้แม่น้อยเนาะแม่น้อยก็ได้เนาะมา2-3 คนกับมาหมดเลยก็ได้นะมาหมดเลยก็ได้เป็นนาบุญตึงมดตึงมูก็ได้เนาะครับนะห้องมามาเนอปอสิมาแม่น้อยเนอมันนักแม่เทียมคนเดียวจะยุ่งมาแป้นะนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวเขาถ่ายหูปทรงเจ้าอาวาสทรงคือชุมชนเขานอเขาได้มาร่วมเอามือไว้เดี๋ยวลำปางกลางมีงานพระครูก็จะได้ตบมือนะ เอวังหุนตุดีและอาจในวันนี้ก็เป็นวันดีสรีสุภาจยมังการะอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามทั้งหลายบัดนี้หมายมีส่วนตัวศรัทธาอุปาสกะอุปาสิกาผู้ มีนามกรชื่อว่าพระอธิการอดิศักดิ์อติสโก
เป็นเก้าพร้อมโดยคณะสถาวัดลำปางกลางฝั่งตะวันตกและท่านพระครูภูริปัญญาวัดเจ้าคณะตำบลปงแสนทองเขต 2เจ้าอาวาสวัดแม่กึยพร้อมโดยคุณยุทธชัยนางรัตดาฟูเต็มวงพร้อมโดยลูกหลานคุณแม่บัวพันธ์ชุมพูพร้อมโดยลูกหลานก็ได้ปากันสนุงคงควายตกแต่งแปลงพร่ำพร้อมน้อมนำมายังจตุปัจจัยไดยทานทั้งหลายมวลผงหมูนี่มาเป็นเจ้าภาพกันเทศกันทำจือว่าพุทธาพิเศษกในงานประเพณีสงฆ์น้ำพระธาตุมหามงคลคุ้มดวงปารมี80 พรรษาณวัดแม่กึยตำบลปงแสนทองอำเภอเมืองจังหวัดลำปางในวันพุธที่12 กุมภาพันธ์2568ในปีนี้ก็ว่า ก็ขอให้เจ้าคณะมูราสธาอุปาสกะอุปาสิกาญาติโยมทุกท่านทุกคนที่ได้ปากันมาเป็นเจ้าภาพจะกันเทศกันทำในวันนี้ขอให้ปล่อยพ้นเสียยังสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพข้อเสนียดชันไรทั้งหลายนับตั้งแต่ได้มาตั้งแต่ได้ปากันมารวมทำบุญในวันนี้ขอให้ทุกท่านทุกคนจงประกอบไปด้วยจตุรพิธพรชัยถึง4 ประการมีอายุวันณะสุขะปราปฏิภาณธนสารสมบัติคุณสารสมบัติธรรมสารสมบัติอยู่ดีมีสุขหิมาก็ขึ้นอยู่จุ่มเนี่ยยินใจไปใจนั่นจุงจักมีแต่งแต่ดีหลียะถาวลีวหาปุราปริปุเรนติสากลังเอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจันตุสเพปุเรนตุสังคปาจันโทปนาลโสยถามณีจุติลโสยถาสปีติโยวิวัจจันตุสปะโลโกวินาสตุมาเตภวะตวนตะลโยสุขีติขายุโขภวะปิวะตานาสิริสาริจังพุทธาวจาริโนจตารโลธรรมาวดันติอายุวันโนสุขังพลังใจญาสิทธิธานังลาพังสุติงกัปยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภกาบุติงใจญาสตาวาสาจายุจะชีวะสิทธิภวันตุเตสปะพุทธานุภาเวนะสปะธรรมานุภาเวนะสปะสังฆานุภาเวนะสดาสุธีภะวันตุเตสาธุสาธุสาธุเรียบร้อยแล้วนะครับกันเตศ4 ภูกนะครับตั้งแต่ภูกแรกนะครับพุทธสังฆาโลกปรมีปัญจันสลากลิวิจสูตรและกะพุทธพิเศษได้จบลงไปแล้วนะครับทั้ง4 ภูกเดี๋ยวให้โอกาสเวลาพี่น้องเป็นอริยบทแกงหวังแกงเหงาแล้วเดี๋ยวตุเจ้าก็จะได้ขึ้นสู่อาสนะได้สวดมนต์ตันใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงเจ้าหน้าที่ที่ได้รับรองพระสงฆ์น้ำห้อนน้ำเย็นกระเทียมเนอได้วางสู่อาสนะสงฆ์ตัวเจ้ามาเขาก็จะได้เกณฑ์เลยคนขับรถคน
อนัตสัญญาเนอส่งไปถึงปุ่นสวรรค์เวียงบนได้ครับได้หูได้ทราบปิติยินดีกับคณะศรัทธาชุมชนเขา3,000 นัด3,000 นัดจะใช้เวลาประมาณ7 นาทีเนอ3,000 นัดเรียบร้อยแล้วเนาะต่อหน้าสาลูกนะครับปอดเจ้าเมืองดงนครเจ้าหานแต่ต้องพระนางสีเมืองซึ่งเป็นกษัตริย์ผู้ปกครองลำปางประมาณ9 ปีในสมัยนั้นก็ได้จิเฉลิมฉลองสมโภชนะครับแสดงความปิติยินดีจากเขาท่านทั้งหลายในฐานะผู้เป็นลูกเป็นหลานขอความคุ้มครองให้ได้อยู่เย็นเป็นสุขฝนตกต้องตามฤดูให้หน้าป่าตั้งวัวควายของปลูกของฝังก็จะได้หับปอนใจจากติวิญญาณของพ่อเจ้าแม่เจ้านะครับเพื่อได้อยู่เย็นเป็นสุขมีเข้ามีของมีเงินมีคำจะไปฟังละดีกันเตเนอผ่านมาเกิงตังแล้วนะเหลือแฮมเกิงตังเนาะตังสวรรค์เขาผ่านกันมาได้เกิงตังละแฮมเกิงตังก็จะขึ้นสู่สวรรค์เวียงแก้วด้วยกันได้เป็นเสบียงบุญครับนิมนต์พระสงฆ์นะครับจุตนจุองค์เนอได้ขึ้นสู่อาสนะสงฆ์บนวิหารคำแต่ใจเวลาประมาณชั่วโมงปลายเนอสวดมนต์ตันนะนั่งตามอัธยาศัยถ้านั่งปื้นมันเมื่อยเขาก็เอากล่อมเอาตังมานั่งได้เนอถ้ายกมือไหวหลายรอบนะครับมันเมื่อยมันล้าเขาก็นั่งฟังมาได้เจ้าภาพสวดมนต์ตันชุดต่อไปนะครับท่านเป็นเจ้าภาพก็นั่งรอเกณฑ์เนออาจารย์วิปติ วิปติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิญาสัพพทุกขวินาศายาปริตังพุทธมังครังวิปติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิญาสัพพพยาวินาศายาปริตังพุทธมังครังวิปติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิญาสัพพโรคาวินาศายาปริตังพุทธมังครังสมันตาจักวาเลโสอัตตากาจันโตเทวตาสัตมังโมเนลาจาสะโสนันโตสัคโมคะทังสุนันโตพนโตเทวสังขโยฟังนาลานาลินอินตาภัมมา
มเหเตกาปัลยานาปโตจเนโพเทขลาเวธัมเมขลาเวสังเคขลาเวสักเคกาเมจาโลเปเคเลเสขาลตาเตจันตะเลเควิมาเนเทเปละเทจะคาเมจะอาลาเมตะโลวานาคาเนเคหาวัตถุมาคาตังอาลามวัตถุมาคาตังจาตุมหาลาจิกาตาวติงสายามาโตสิตาเนมาลนาติปาลเนเมตาวาสาวัติเทวานังจุมโปธิเปลังกาติเปอุตตาลโกโลทิเปอมาลโคยานาทิเปโพภาวิเทหาทิเปฐานาธาเนเยวะปาลัมปาลาภุมมัฏฐาตโยจตุโลกปาลลาจาอินตลาจาเทวลาจาพามลาจายามลาจาเวสสุวรรณลาจาอริยเมตไตโยโพธิสัตตาวกาตโยอริยสาวกาจะปุถุชนะกัลยาณาจะสัมมาทิฏฐิเยวะโพเทปัสสันนาธัมเมปัสสันนาสังเคปัสสันนาโพเทสัคขลวาธัมเมสัคขลวาสังเคสัคขลวาอิโตทานาโตญาวะปะลัมปะลาเอมัสมิงโสจักวาเลโสเทวตาหิเขเตภูมิมาจายันตุเทวาชลทาลวิสเมยาคาคันทพนาคาเตทันตาสันติเกยังโมเนวาลวัจจานังสาทวสุนันโตโสเทวตาอาสาคาโมคาทางอาลาธนังกาโลมาโอกาสะธรรมสวนาคาโลยัมปะทันตาโอกาสะธรรมสวนาคาโลยัมปะทันตาโอกาสะธรรมสวนาคาโลอะยัมปะทันตาปัญจมาเนเจโนนาโตปะโตสัมโมเตโมตามังจโตสัจจังปะกาเสสิธัมมาจักขังภาวตาเยเตนะสัจจวาเจนะโหนโตเตจยามังคลังนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสารนังคัจฉามิธัมมังสารนังคัจฉามิสังฆังสารนังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสารนังคัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสารนังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉามินะโมเมสัพพะพุทธานันตวติงสาวาลาลคันโนตันหังกะโลมหาเวโลเมทังกะโลมหายา
โสสาลานังกาโลโลกาหิโตติปังกาโลโชตินทาโลโกตัญโยชนะปะโมกโขมังคาโลโพลิสาสะโพสุมาโนสุมาโนทิโลเลวะโตละเทวตาโนโสเภโตโคนาสัมปันโนอานุมาทาสิชาโนตาโมปะโตโมโลกาปะโชโตนาลาโทวาลาสาลาติปะโตโมตาโลสัตตาสาโลโสเมโทอาคาโปคาโลโสจาโตสัพพะโลกาปิยาตาสินาลาสะโพอาทาตาสิกาโรนิโกธรรมาตาสิตาโมโนโทสิตาโสอาสะโมโลเกเตโสจาวาทาตังวาโปโสจาวาลาโทโพโตเวปัสสิจาอานุปะโมสิสัพพะเหโตสัทธาเวสะโพโสคาทายาโกกะโกสันโตสัทธาวะโหโกนาคัมมาโนนาลัญชาโหกัสสะโปเสเลสัมปันโนโคตโมสกายาปงคาวอาตาวิสัติสังขาตาเยเมโพธมาเหติกากาโลนาโคนาสัมปันนาสัพพะโลกาภิปุชิตาเอเตทัสสะพะลาโพธาอุตตมาคาโปคาลาเตปิสังฆาโคนาอาสงปิติเยอามาตังปะตังเอเตโพธาติตาจามังกาลาโหติสัพพตาตาวิสัตเตเมโพเทอาหังวันตามิสัพพตาเตสังญาเนนาเสเลนาขันติเมตตาภาเลนาจาเตเปโนอนุราขันตุอโลกาเยนาโสเกนาจาตาวิสัตเตเมโพเทโยนาโลสาลานังกาโตกาปานิสหัสสเนโตกาติงโสนาคัจฉติอาตาวิสติปุตตาปาลิตังสัมปุตเตอันทาวิสัญจตวัตสัญจสหัสสเกปัญจสัตตสหัสสเนนามาเมสิลาสาหันติสังธรรมันจสังขัญจทะเลนานามาเมหังนามา กาลาโนภาเวนังหันตัวสัพเพโอปัตเวอเนกาอันตลายาเปเวนัสันโตอาเสสะโตสัมโพเตปัญญาปัญญาสัญญาจโตเวสเตสาอาสาเกตาสาสาตาสาอาสาเนนามาเมเสลาสาหันเตสังธรรมันจาสังขัญจาทาเลนามาเมหังนามากาลาโนภาเวนะหันตัวสัพเพโอปัตเวอเนกาอันตลัยยาเปเวนะสันโตอาเสสะโตสัมโพเทนาโวตาลาสเตอาตาจตาลิสาสาหัสเกเวสติสัตตาสาหัสเนนามาเมสิลาสาหันติสังธรรมันจาสังขัญจาทะเลนานามาเมหังนามากาลาโนภาเวหันตัวสัพเพโอปัตเวอเนกาอันตลายาเปเวนัสสันโตอาเสสะโตนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมตัมมะธัมมัสสะสวะคา
ตเสวะเตนิทานะโมมหาสังฆสะเปเวสุทาสิลาเทเทโนนะโมมัตตยานาตาสลัตตานัตตยาสะสะทุกังนะโมมากติตาสะตาสะวะตุตายาสะเปนะโมกาลาปะปะเวนะเวคัจจโตปัตตวานะโมกาลาโนภาเวนะโสวะเตวันโตสัพพะทานะโมกาลาสะเตเสนาเวเตเมวันเมเตชวาวาเอวัมเมสุตังเอกังสัมมายังภะคะวาสักเกโสเวหาราติกาปิลาวาตุสามิงมหาวาเนมหาตาเปโคสังนาสติงปัญจมาเตเฮเปโคสเตเฮสะเปเอวะอาลาหันเตเอตัสสะเอจาโลกาตาโตเฮเทวตาเยปุยเยนาสันเนปะเตตาหนเตปะคาวันตังตาสนายาเปโคสังคัญจาอาตาโขจาตุนังสุตาวาสกาเยกานังเทวานังเอตตาโหเสอายังโขภะคะวาสเกโสเวหาลเตกาเปลาวาตุสามิงมหาวาเนมหาตาเปโคสังเกนาสติงปัญจมาเตเฮเปโคสเตเอสะเปเหวะอาลาหันเตเอตัสสะเฮจาโลกาตาโตเฮเทวตาเยพุยนาสันเนปะเตตาหนเตปะคะวันตังตาสนายาเปโคสังคัญจายันโนนามายัมเปเยนาภะคะวะเตโนปัสสังกามายามาโอปัสสังกาเมตัวภะคะวะโตสันเตเกปะเจกะคาถาภาสัยยามาเตอาตาโคตาเทวตาสัยยาตาเปนามาภาลาวาโพลิโสสัมเมนเชตังวาพาหังปัสสาลยาปัสสาเลตังวาพาหังสัมเมนชัยยาเอวะเมวะโสทาวาเสโสเตเวโสอันตาลาหิตาภะคะวะโตปุระโตปัตตุละหังโสอัตตาโคตาเทวตาภะคะวันตังอภิวาเตตัวเอกามันตังอาตังโสเอกามันตังทิตาโขเอกาเทวตาภะคะวะโตสันติเกเยมังคาตังอาภาสิมหาสัมมาโยภาวานาสมิงเทวกายาสมาคาตาอาคาตัมมาอิมังตัมมาสัมมายันตาเกตาเยวะอาปาลาเชตาสังคันเตอาทาโขอาปาลาเทวตาภะคะวะโตสันติเกเอมังคาถังอาปาสิตาตาลาภิกขาวสัมมาตังโสจิตตังอัตตาโนโอโชกามากังสุสาลาธิวะเนตาเนกาเหตุวะอินตาเลยานิลาคันเตปันเตตาเตอัตตาโขอาปาลาเทวตาภะคะวะโตสันติเกเอมังคาถังอาปาสิเชตัวขีลังเชตัวปาลิขังอินตาขีลังโอหัจจามาเนจเตจาลันเตสุตาวิมาจาเจ้าภูมาตาสุตันตาสุสุนาคาติอัตตาโขอาปาลาเทวตาภะคะวะโตสันติเกเอมังคาถังอาปาสิเยเกเจปุตังสาลานังคาตาเสขะเมเสเตอาปายาภูมิงปะหายามานุสังเทหังเทวกายาปาลิปุเรสันติเตอาตาโขภาคาวาเพโขอามันเตเสเยปุยเยนาเพขะเวตัสสะสุโลกาตาตุโสเทวตาสันเนปะเตตาตาทาคาตังทาสนายาเพโคสังคัญจเยปิเตเพขะเวอาเหโส
สุงอาติตามัทานังอาลาหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภาคาวันตานังเอตาปาลามาเยวะเทวตาสันเนปติตาอาเหสุงไสยาธาปิไมหังเอตาลาเยเยปิเตปิขาวเวภาเวสันติอานาคาตามาตานังอาลาหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภาคาวันตานังเอตาปาลามาเยวะเทวตาสันนิปติตาภาเวสันติไสยาธาปิไมหังเอตาลาหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตาเยสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเตสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาทาสาทุกังนามาสิกาโลตาภาสิสามิติเอวังปันเตเตโปเตปิโขปะกวะโตปัจจสุสูงปะคะวะเอตทาโวจาสิโลกมาโนกัสสามิยาตาภูมาตาตาสิตาเยสิตาเกลิกาปะลาปะหิตาตาสัมมาหิตาปุถุสีหาวาสันลินาโลมาหังสาปิสัมพุโนโอตาตามานาสาสุตาวิปัสสนามานาเวลาปิโยปัญจสเตยะตัววาเนกาปิลาวัตเวตาโตอามันตาเยสัตถาสาวะเกสาสะเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาตาภิกขวเตจาอัตตปะมะกะลงโสตวะพุทธสาสาสนันติสัมปะโตยานังอามานุสนาทัสสะนังอเปเกสัตตมัตตะคุงสาหัสสังอาตาสัตตาลิงสัตตังเอเกสาหัสสะนังอามานุสนามัตตะสุงอเปเกนันตังตัสสะสุงทิสาสะปะพุทธาอาหงตัญจะสัพพังอปิญญายาวาวะเกตัวนาจะโคมาตาโตอามันตาเยสัตถาสาวะเกสาสะเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาตาภิกขวเยวหังเกตาเยสามิเคลังอนุปุปะโสสัตตสาหัสสาวะยะขาปุมมากาปิลาวัตตวะเอเตมันโตโชเตมันโตวันนาวันโตยาสาสิโนโมตามานาอภิกขมงภิกขุนังสามิติงวานัญจาสาอาสาเหมาวัตตายาขานานันตาวันเนโนเอเตมันโตโชเตมันโตวันนาวันโตยาสาสิโนโมตามานาอภิกขมงภิกขุนังสามิติงวานาสัตตาเคลาติสาอาสายาขานานันตาวันเนโนเอเตมันโตโชเตมันโตวันนาวันโตยาสาสิโนโมตามานาอภิกขมงภิกขุนังสามิติงวานังเอเจเตโสลาสาสาหัสายาขานานันตาวันเนโนเอเตมันโตโชเตมันโตวันนาวันโตยาสาสิโนโมตามานาอภิกขมงภิกขุนังสามิติงวานังเวสามิตาปัญจสัตตายาขานานันตาวันเนโนเอเตมันโตโชเตมันโตวันนาวันโตยาสาสิโนโมตามานาอภิกขมงภิกขุนังสามิติงวานังกุมเปโลราชาคายิโกเวปุลลาสาเนเวสนาเพโยนังสัตตาสาสังยาขานังปะเยโลปัสสเตกุมเปโลราชาคายิโกโสปะคาสามิติงวานาโปลิมัน
จติสังราชาตาตาลาโตปัสสะสติกันทัพพนังอาติปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิตัสสะปังหาวเอนธรรมานามหาภาลาอิติมันโตโสติมันโตวันนาวันโตยาสสิโนโมตามะนาอาภิกาโมภิกขุนังสามิติงวานาตาคินันจติสังราชาวิโลนโนตาปัสสะสติกุมบันทานังอาติปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิตัสสะปะหาวเอนธรรมานามหาภาลาอิติมันโตโชติมันโตวันนายาสสิโนโมตมานาภิกาโมภิกขุนาสามิติวานาปัจฉิมันจติสังราชาวิโลปะโขปัสสะสตินาคานังอาติปติมหาราชายาสสิปุตตาปิตัสสะปะหาวเอนตัมมหาภาลาเอติมันโตโสติมันโตวันนาวันโตยาสสิโนโมตมานาภิกาโมภิกขุนังสามิติวานังอุตตาลัญจติสังราชาโกเวโลตาปัสสะสติยาขานังอาติปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิตัสสะภาวเอนธรรมานามาภาลาเอเทมันโตวันนาวันโตยาสสิโนโมตมานาภิกาโมภิกขุนังสามิติวานาปุริมาติสันตตาลาโตตะเกเนนาเวโรนาโกปัจเจเนนาเวโรปะโขโกเวโรอุตตาลันติสัญจตาโลเตมหาราชาสัมมันตาจตุโรติสัตตันละมานาอัตตังสุวรรณิกาเปลวัตเวเตสัมมายาวิโนทัสสะโควันจานิกาสัทธามายาโกเตนโตเวเตนโตเวตุจาเวตุโตสาหจันทโนกามาเสโทจากินโนขันโทเนขันโทจาปนาโทโอปะมันโยจาเทวสุโตจามาตาเลจิตาเสโนจาขันทโพนาโลราชาชาโนสาโพอาโคปัญจสิโขเจวาติมพะโลโสลิยาวาชาสาเอเตจันเยจาราชาโนขันธภาษาราโชภิโมทามานาอาภิกาโมภิกขุนาสามิติงวานังอาถาคูนาภาษานาคาเวสัลลาสังอัตตชวกะกัมภาลาสัตตาลาอาโคปายาคาสาหายาติเพยามุนาทัตตาลัตตาอาโคนาคายาสสิโนเอลาวันโนมหานาโสปาคาสามิติงวานาเยนาคาลาเชสาหาสาหาลันติทิปาทิชาปะเกวิสุตาจักโขเวหายาสาเตวานามาชาปัตตาจิตาลาสุปนาเอเตเตสานามังอาปายันตาตานาคาลาชวานามาสิสุปันนาโตเขมามากาเสพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปาวาหายันตานาคาสุปันนาสาลานามากังสุพุตังเชตาวะเชลาหัตเทนะสาโมตังอสุลาสิตาปัตตาโลวาสาวาเสเตอิทิมันโตยาสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุลาธานาเวกัสสาเวปจิตติสุจิตติจามหาลาโทนาโมจิสาหัสตัญจภาลิปุตตานาสเปเวโลจนามากาสันไนตัวภาลิงเสนาลาโหภาตาโมปะคาโมสมัยโยตานิปัตตันเตปิโคนาสมิติงวานังอาโปจเทวาปัตตวิจเตโชวาโยตาตาคาโมวาลุนาวาลุนาเทวาสมโมจายาสาสาสาหาเมตตากาลุนากายิกาอ
อาโคเทวายาสสสิโนทัสเสเตทัสสะตากายาสัพเพนานาตาวันเนโนเอเตมันโตโจเตมันโตวันนาวันโตยาสสเสโนโมทามานาอาภิกามงภิกขุนางสามิติงวานาเวนโตจาเทวาสหาลิจายาสมาจาตุเวยามาจันตาสุปานิสาเทวาจันตามาโคโพราเคตาโสริยาสุปานิสาเทวาโสริยามาโคโพราเคตานาคตาเตโพราเคตัวอาโคนันตาปาลาหากาวาสุนังวาสาวเสโตสะโกปาคาโพลินทาโททัสเสเตทัสสะตากายาสัพเพนานาตาวันเนโนเอเตมันโตโชติมันโตวันนาวันโตยาสสสิโนโมตาอาภิกาโมภิกขุนาสามิติงวานังอาถาคุสาหาโพเทวาชาลามาคิสิกาเนวาอาลิตากาจาโลราชาอุมมาโปปานิวาสิโนวาลุนาสาหาธรรมจาอจุตาจาอเนชากาโสเลยโลจิลาอาโควาสาวาเนเสโนทัสเสเตทัสสะตากายาสเพนันนาตาวันเนโนเยติมันโตโชติมันโตวันนาวันโตยาสเสโนโมทามานาอาภิกาโมภิกขุนางสามิติงวานาสัมมานามหาสัมมานาปานุสามานุสุตตามาคิปาปะโตสิกาอาโคมาโนปะตุเสกาถาโคหาลายโยเทวาจารโลหิตาวาสิโนปาลาคามหาปาลาคาอาโคเทวายาสสิโนทัสเสเตทัสสะตากายาสเพนานันตาวันเอเตมันโตโชติมันโตวันนาวันโตยาสสิโนโมตาอาภิกาโมภิกขุนางสามิติงวานาสุกากาลุมหาอาลุนาโคเวคานาสาสาหาโอตาตาไขอาปะโมขาอาโคเทวาวิจักขานาสตามัตตาหาราคาสวามิสกาจายาสเสโนอัตยังอาคาปะชุโนโยติสาปะมิวัสสติตัสเสเตตัสสะตากายาสเปนาตาวันเนโนเอติมันโตโชติมันโตวันนาวันโตยาสเสโนโมทาอาภิกาโมภิกขุนาสามิติงวานาเขมิยาตุสิตายามากตากาจายาสเสโนลัมพิตากาลามาเสตาโชติมานาจาอาสวานิมานาลติโนอาโคอาถาโคปาลานิเมตาทัสเสเตทัสสะตากายาสเปนานัตตาวานิโนเอติมันโตโชติมันโตวันนาวันโตยาสสิโนโมทามานาอาภิกาโมภิกขุนาสามิติงวานาสเสเตเทวานิกายาสเปนานัตตาวานิโนนามันวาเยนาอาคันจงเยจันเยสสิสาสาอาปาโวตาชวติมาคีลังโอคตินามานาสวังทาเขโมคันลาลังนาคังจันตังวาอาสิตาสิตังสุภัมมาปารามาโตจาพุทธาเอเตมาโตสาหัสันนังกุมาโรเตโสจาโสปะคาสามิติงวานาสาหัสาพัมมาโลกานังมหาพัมมาปิติตาเตโอปะปันโนโชติมันโตปิสามากาโยยาสสิโสตาเสตาเยสาลาโคปะเจกวาสวัติโนเตสัญจามัชฌะโตอาคาหาลิโตปาริวาเลโตเตจาสเปอภิกันเตเสนเทเทเวสะพมมาเกมาลามอาภิกามิปัสสะขันตาสัมมันติยังเอตาขันตาตาพันตาตาลาเค
นะพั ปั น น ธ ตา มา มา ตุ ตุวสัพมันตาปาริวาเรตามาวโมจิตาโกจินางอิติตาตามหา เส เส โนกันหาเสนัง อาเปสาเยปานินาตาลามหัจจาสลังกาตัววันนาเพลวังยาตาปาวสะโกเมโคทานา ยันโต สาเวชโชโกตาตาโสปัจจุมาวาเตสังกุโตอาสยังวาเสตัญจสัพพังอาปิญ ยายาวาว าเคตัวนาจาโคมาตาโตอามันตาเยสตาสาวะเกสาสัตเนลาเตมาลา เสนา อาเปกันตาเตเวชานาตาเปขาวเตจาอัตตาปมากาลงสุตวะพุทธสัสสะ สานังเว เว ตา ตา ลา ลา เค เคหิปะกามงเนสังโลมัมเปอิชายงสะเปเวชิตาสัง ข้ามาพาย าย ติตายาสเสโนโมทันติสาหโพเตหิสาวกาเตชะเนสุตาเตมหา สมัยยาสุ สุ ตั ตั ง ง ม ม หา หา ส ส มั มั ย ย ยาย า สุ สุ เต เต จา จา โต โต มั มั ง ง ค คา ลา ลาสุตาเก ส ส มา มา เจ จิ เต เต ลาโหโลวาเทธร ธร ร ร มา มา จั จั ก ก เก เก ปะ ปะ ลา ลา ภา ภา เว เว เท เท ว ว า า ตา ตา ส ส มิ มิ ติ ติ ตา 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 อา อา ปะ ปะ ม มั ย ญญา อา อา นา นา ปะ ปะ กาก ะ ธร ธร ร ร มา มา ปิ ปิ สั สั ม ม มาโยเจตา ตา คา ขา นา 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 โต โต อา อา สั สั ง ง ไข ไข โย โย ติ ติเยสันตาสันตาจิตตาติสาลานาสาลานาเอตาโลกันตาเลวาภุมมาจาเทวาคุณนากันนากังหานาปะวากาสาปะกาลังเอเตอายันโตเตวาวาลากานากามะเยเมลุราเชวะสันโต สันโต สันโตสังเอตุงโมนิลา ลาว า ลังโส ตัวตุมากังสัมมากังสัพเพสุจักกวาเลสุยักขาเทวาจะปัมโมโนยังอัมเหเยกตัง พุญญัง สัพพะสัพปติสัตตะกังสัพเพตังอนุโมติตัวสัมมาคัสสะสะเนลาตาปัมมาลังอิตาวันตุอลาคาโสเวเสสะโตสาสะนันจาจาโลกัสสะโพติปะวันตุสัพปะตาสัสสะจาโลกัจจเทวาลาคันตุสัพปะตาสะติงโอนโตโสกิ สัพเพ ปะ ปะ เร เร วะเลหิอัตตโนอานิคาสุมานา โห โห ตุ ตุ สหัสสะเพ เฮ หิ ยาย า ติ ติ เป ปิ รา รา จาโตวาโจระโตวามนุสะโตวาอามานุสะโตวาอาเค โตวา อุตากาโตวาปิสาจโตวาขานุกาโตวากันนากาโตวานาคาตาโตวาชวนาปาตาโลกา โตวา อาสัตตมมะโตวาอาสันติติโตวาอาสัพปุริสา โตวาจั จั น น ตา ตา อา อา เต เต อา อา ส สาเมฆาโคนาโคโคละอาเฮเวชิกามาเนสัพปะเทเปอาชาตาลาชาสุกาลา มาหิงสาย ยา า คาลาคาสาเตเหนานาปยาโตวานานาโลกาโตวานานาโอปัตตาวาโตวา ลาคังคั ขั น น หั หั น น โต โตปาเนตานาโตปัตตายาตาตาคาตาสาตาสะปาลามิโยทัสสะโอปะปาลามิโยทัสสะ ปาลามา มาตาปาลามิโยปัญจมหาปาลิจาเกเตโสจาริยาปัจฉิมภาเววะภาวะกันติชาติง อาเพ นิ นิ คามานังปะทานาจาริยังโพธิปัลลังเกมาลาวิชายาสัพพัญญุตญาณปะเต เวทังนาวาโล โลกุตาลาธรรมเมเตสะเปเปเมปุตตะคุณเนอาวาเชตวเวสานิ ยา ติสุปากาลันตาเลสุเทยามาลติปาริตังกาลนโตอายัสสมาอานันตา เทโลวิ วิยากาลุญญาจิตังโอปัตตะเปตัวโกติสัตตาสาอาเสสุจักกวามเทวตายาสาจัมปะเตกันหันเตยัญจเวสาลิยัมโพเลโลกามนุสตุภิกขาสัมโพตันเตเวตัมพยังคิปะมันตาลาทาเปเสปาลิตัมตัมพานามาเห
ยันนาจาตัวตาสาวาสาเนจินตาเยสุสะเทวกาจิลาสันจินตายันตาเปเนวาชานิงสุมังคลังจักกวาลาสหเสสุทัสสะสุเยนะตัสสะกังกาลังโกลาหลัญชาตังยาวาปัมมานิเวสนายังโลกานาโถเตเสสิสัพพะปะปะเวนาสานังยังสุตวะสัพพะตุเกเขโมจันตาสังคียานาลาเอวะมาเตโคโนเปตังมังคลันตัมปานามาเฮเอวัมเมสุตังเอกัสสมายังภะคะวะสาวะเตยังเวหาลาเตเจตวันเนอนาตาปิติกัสสะอาลาเมอัตตาโขอัญญาตาลาเทวตาอาภิกันตายาลาเตยาอาภิกันตาวานาเกวาลกะปัญเจตังโอภาเสตัวเยนะภะคะวะเตนุปัสสังกามิโอปัสสังกามิตัวภะคะวันตังอภิวาเทตัวเอกมันตังอัตตาสิเอกมันตังทิตาโขสาเทวตาภะคะวันตังอัตตายาอัชชาปัสสิปะโหเทวมนุสาจามังคลาเนอาจินตายโยอาคังคามานาโสธานังโพเอมังกาลาโมตามังอาเสวนาจาปาลานังปฏิตานาจาเสวนาบูชาจาบูชาเอตัมมังกาลมุตตามังปฏิโลกปฏิสาวาโสจาบุเพจากาตาปุญญาตาอันตาสัมมามจาเอตัมมังกาลมุตตามังพาหุสัจจันจาสิปัญจาเวนาโยจาสุกิติโตสุภามยัตจาเอตัมมังคาลมุตตะมังมาตาปิตุโอปัฏฐานังโคตทัลลาสสังฆาโหอานาคุลาจกัมมันตาเอตัมมังคาลมุตตะมันตานันจาธัมมัจจาริยาจายาตากานันจาสังฆาอานาวัชานิกัมมานิเอตัมมังคาลมุตตะมังอาลาติเวลาติปะปะมาชาปันจะสัญญาโมอาปามาโตจะธัมมิโสเอตัมมังคาลมุตตะมังคาลาโวจานิวัตโตจะสันโตเถจักตันกาเลนะธรรมสวานังเอตัมมังคาลมุตตะมังขันติจะโสวาจะสัตตะสัมมานานันจะตัสสะนังกาเลนะกัจจายตัมมังคาลมุตตะมาตาโปจาภมาจาริยัญจาริยสัจจานาทัสสะนังนิพพานาสัจเจเกเลยะจายตัมมังคาลมุตตะมาปุตตะสโลกาธรรมเมจิตตัญญาสนากัมปติอาโศกาเวลาจังเขมังเอตัมมังคาลมุตตะมังเอสานิสานิกาตัวนาสัพพตาปัลลเชตาสัพพตาโสติขันจันติตันติสังมังคาลมุตตะมันติมหามังคาลสุตังญาเนตาปุตตานิสัมมาคาตานิปุมานิวายานิวาอันตาลิเกสะเปวะปุตตาสุมานาภวันตุอาตุปิสกัจจสุนันตุปัสสิตันตัสสมาอิปุตตานิสามิทัสสะเปเมตังกะโรธามานุสิยาปัจจยติวาจาลโตจาหาลันเตเยภาลินตัสสมาอิเนลขันตาปมาตายังกินจิวิตาเอตาวาอุลังวาสเกสุวายันลัตตนาปานิตานาโนสัมมังอาเตคาตาคาเตนะเอตัมเปโพเตลัตตนาปานิตังเอเตนะสัจเจโสวะเตหนโตขยังเวลาขังอามาตาปานิตัญญาตาสักขะสกายโมนิสัมมายิโตนาเตนะธัมเมนะสัมมาติกินจิตัมปิธัมเมลัตตานาปานิตังเอเตนะสัจเจนะโสวะเตหนโตยัมพุทธเสโทภาลิวันนาเยสุจินสัมมาเตมานันตาลิกัญญามาโหสัมมาเตนะเตนะสะโมนะวิชาเต
ติตัมปิสัมเมลัตตานาปานิตังเอเตนะสัจเจนะโสวะเตหนโตเยปุคาลาตัสสะตังปัสสะตาจตาเลตานิโยคานิโหนเตเตตาเคนายาสุขาตัสสะสาวกาเอเตโสทินนาเนมหาภลาเนเอตัมปิสังเคลัตตานังปานิตังเอเตนะสัจเจนะโสวะเตหนโตเยสุปโยตามานาสัทธามินามิกามิโนโคตามาสัสสะนามิเตปฏิปตาอามาตาเวไคอานัตตโมทานิโพติงปุชามานาเอตัมปิสังเคลัตตานาปานิตังเอเตนะสัจเจนะโสวะเตหนโตยะตินตาคิโลปัตตาวิเศโตเสยาจโตเปวะเตเปอาสัมปะกะเปโยตาตุปะมัสสะปุริสังวัตามิโยอาลิยาสัจจานิอเวจจปัสสะเตเอตัมปิสังเคลัตตานาปานิตังเอเตนะสัจเจนะโสวะเตหนโตเยอาลิยาสัจจานิวิภาวายันเตคัมภีลาปัญเยนะสุเตสิตานิกินจาปิเตโหนเตมุสัพพมาตานาเตภาวังอาตมามาเตยันเตเอตัมปิสังเคลัตตานาปานิตังเอเตนะสัจเจนะโสวะเตโหนโตสาหาวาสัตตัสสะนาสัมปทายาตายาสุตัมมาชายิตาภวันติสักกายติเทวิธิกิจเจตัญจศีลพัตตังวาปิยตาติกินจิตตุอาปะเยหิจาวิปโมโตชัจจาปิธานานิอาภาโภกาตุงเอตัมปิสังเคปานิตังเอเตนะสัจเจนะโสวะเตหนโตกินจาปิโสกัมมังกาโลติปะปะกังกายเยนะวาจาโยตาเจตาสาวาอาภาโพโสตัสสะปฏิจจทายาอาภาปตติตาปตัสสะวุตตาเอตัมปิสังเคลัตตานะนิตังเอเตนะสัจเจนะโสวะเตหนโตวานาปะโคมเพยถาโพจิตาเคกิมหานามาเสปะธรรมะสามิคิมเหตาถูปะมันธรรมวาลังอาเทสะเยนิปานาคามิปะลามังอิตายาอิตัมปิพุทเทลัตตานาปานิตังเอเตนะสัจเจนะโสวะเตหนโตวาโลวาลัญโยวาลาโทวาลาหาโลอนุตตโลธรรมวาลังอาเทสะเยตัมปิธัมเมลัตตานังปานิตังเอเตนะสัจเจโสวะเตหนโตขีนาปุลานานาวันนาเตสัมภาวะเวลาตเตตายะเตเกภาวะสามิเตเกนะเพชาเวโลเหจันตานิปันเตเทลายะถายัมปะเตโพเอธัมปิสังเคลัตตานาปานิตังเอเตนะสัจเจนะโสวะเตหนโตยานิทาโพตานิสัมมาคตานิภูมานิวายานิวาอันตาเลเขตาถาคาตังเทวมนุษย์เจตังโพธังนามัสสามาโสวะเตหนโตยานิทาโพตานิสัมมาคตานิภูมานิวายานิวาอันตาเลเขตาถาคาตังเทวมนุษย์ปุเชตังธรรมังนามัสสามาโสวะเตหนโตยานิทาโพตานิสัมมาคตานิภูมานิวายานิวาอันตาเลเขตาถาคาตังเทวมนุสาโพชิตังสังฆานามาสามาโสวะเตหนโตลัตตานาสุตังยาสาโนปาวาโตยาขาเนวัตสิติปิสานายามิเจวาโนโยชันโตลาติเทวามาตันติโตโสขันโสปะเตโสโตจาปะปังกินเจนาปัสสะเตเอวามาติโคโนเปตังปาลิตังตัมภานามาเหกาลังนิยามาตาโกสะเลนายันตังสันตังปะทังอาภิสะเมจัสสะโกโสจัสโสโสจัสโสวะโจจัสสะโมโต เตมานิสันตุสะโกจะสุภาโลจะอัปปะกิโจจะสันลาหุกาโวเตสันตินทาลิโยจานิปะโกจะอัปปะคะโกเลโสอานาโนเคโทนาจะโคทังสัมมาจาเลกินเจเยนาวินโยปาเลโอปาวะ
สุขีโนวาเขมิโนอนโตสัพเพสัตตาภาวันโตโสเขตัตตาเยเกจิปันนาโพตเตตัสสาวะทาวาลาวาอานาวาเสสติกาวา เยมหันต ตวามาเชมาลาสกาโนกาทุลาทิถาวาเยจาทิถาเยจาทุเลวาสันติอวิโตเลพุทธาวาสัพพเวสีวาสัพเพภาวันโตโสเขตตานาปะโลปะลังนิโกเปตานาติมันเยทากตาจินังกินจิพยาโลสนาปฏิฆาสัญญานัญญามัญญาสะ ภูคาเม เม ชั ชั ย ยยามาตายาตานิยามพุทธังอายุสาเอกพุทธมานุลักเขเอวัมปิสาภาพุทเตสุมานาสัมภาวะเยอาปาลิมานังเมตตัญจสัพพะโลกัสสมิงมานาสัมภาวะเยอาปาลิมานัง โวตังอาตุจาติลิ เล ยั ยั ญ ญ จา จาอาสัพพะตังอาเวลังอาสัพพะตันเตตัญจาลังเอเสโนวาสยาโนวายาวัตตาสามิกาคามิโตเอตัสสติงอาเทมภามาเมตตาเวหาลังเยตามาโอเตติญญาโนปะคัมมาเสลาวาตัสสะเนนะสัมปันโนกาเมสุเวนายาเขตานายิจาโตขาภาสยังปุณาเลติติกาลานิยาเมตังสุตา สัพพสีวิสาชาตินัง เทพามันตาคาตังวิญญาณนาเสเตวิสังโฆลาเสสัจจเปปาลิสายังอนาเกตามิสัพพะตาสัพพะตาสัพพะปะนาสัพพะโสเปเนวาเลเตปาเลตังตัมพานามาเห เวโลปะเกง เอเมเมตังเอลาปะเตเอเมชวปยาโปเตเอเมเมตังกันอาโคตามะเกหิจาอาปาตาเกเอเม เมตัง เมตังเตปาตาเกเอเมจาตุปาเตเอเมตังปาโอปาเตเอเมมามังอาปาตาโกหิเสมามังหิเสเตปาตาโกมามัง จตุ ปาโตหิเสมามังหิเสปาโอปาโตสัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพพุทธาจเกวาลาสัพเพปัตตาลานิปัสสันตุมาม เจปาปะมาขามาปะมาโนพุทโธอะปะมาโนธัมโมอะปะมาโนสังโฆปะมานาวันตานิเสลิงสัพปะเน อังเอ เว เว เชกาสัตตปะเตอุณานาเปสาลาโปโมเตตากะตะเมลาเล สากาตาเม ปาลิตาปะเตกามันตุปุตานิโสอะนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตะนะสัมมาสัมพุทธานันเตขันตปะลิตา วาติสาเมนันติปาลามาสันโตอากาสาวาบังกินาชวคังอิสีนางโตเกนาพุทธสุตตาปฏิสัญญาราทัสโสสัมเปอาวัตอาชาโลโปสันนาเรนาวินนาโทปยาอาทิโตปิสันนาโตกาสาวาวัฏมะหิมามังอานาอาทุนอาสานิสัตอาเจยิอามังอานาคาอาวาเลนะสัจจังอามามังวาเนภะละมิอาคาอาคันนาฉุนนาติอาปูอาเลนะตัมโพธิสัมปะเลนิปัตตโมลายโย นิยังเย เยนะสัมเวหิตาลขามหาสตังวาเน จาลจิ จิรสังวายามันตาปิเนวาตสิงทุกขานิตุงปัมมามันตันติอาขัตตัง ปาเลตั ตั ง ง ตั ตั ม ม ปา ปา นา นา มา มา เห เหอุเตนจายัญจาขุมาเอกาลาชวาอาลิสวันโนปาตาวิปาปะโสตังตัง นามาสามิอาลิสาวั วัน นนางปาตาวิปาปะสังจายาจาโคตาเวหาเลโมเทวาสังเยปมานาเวตาคุสัพพะ ธรรมเมเต เตเมนะโมเตจามาปาลายันตุนามาตุโพธานานามาตุปง นะโมวิมุตตานานะโมวิมุตติยาอิมังโสปาลิตังกตัวโมโลจาลาติเอสนาเปจายัญจาคุมาเอกาลาชาลิสาวั วัน น โน โน ปา ปา ตา ตาวิปาปะโสตั ตั ง นตานามาสามิอาลิสาวันนาปาตาวิปาปัสสัตตายาจาโคตาเวหาเลโมลาติเยปามานาเวตาโค สัพพะธรรมเมเตเมนะโมเตจามังปะละยัน
โตนามาโตพุทธานานามาโต โพเตยานาโมเวโมตานานา นะโมเวโมเตยาเอมาโสปาเลตังกาตัวโมโลวา สมา กัปปะเยเตโมลาปาลิตังยาสานุสาลาเนนาปิอันตะเลเกปิปัง เนโน ปฏิธรรมาเตคัจฉันเตปุเมยังวิญญาสัพพตาสัพพุปัตตวาชา ลัมหาย ยาคาโจลาติสัมปวะคานานานาจามุตตะมังปะเลน ตามตามพา พา นา นา มา มา เห เหเอวัมเมสุตังเอกังสัมมายังภะคะวะสาวะเตยังเวหะ ลาเตเจ เจตวันเนอนาตาปินเตกัสสะอาลาเมตตาลาโภปะคะวะภิก โม ขุ อามันเตเส ภิกขาวเตปะตันเตเตเตภิกขุปะคะวะโตปัจจโสสงปะคะวะเอตตาวจาพุทธะ โปปัง ภิกขเวเตวะสุลาสังฆโมสะโมปันลุลาโหอาโหสิอัตตาโข ภิ ภิ ก ก ขเว สะโขเทวานามินโตเทเวตาวะติงเสอามันเตเสสะเจมาลิสะเทวานังสังฆมาค คา ตา ตา นั นาง อุ อุ ป ปั ช ช ฌา ฌาย า พยังวา วา สั สั ม ม เพ เพ ต ต ตั ตั ง ง วาว า โล โล มา มา หั หั ง ง โส โส วาว า มา มา เม เม วั วั ต ต ตา ต สา สา มิ มิ สั สั ม ม มา มา เย เย ตั ตั จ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  ขัง ขังวโล กาก าย ยาตามา มา มั มั ง ง เอ เอ โว ว เป ตัส สะ สะ กั กั ง ง ว ว โล โล กาก าย ยา ยะ ตั ตั ง ง ยั ยั ม ม ปา ปา เว เว สา สา เต เต ปะ ปะ ยั ยัง ง วาว า ฉั ฉั ม ม เพ เพ ตั ตั ต ต ตั ตั ง ง วาว า โล โล มา มา หั หั ง ง โส โส วาว า โส โส ปะ ปะ เห เหเยสาเต โนเจเนทัชชะขังวโลกายาตาอาตาปัจจปฏิสะเทวราชสัตตชะขังวโลกายาตาปัจจปฏิสะอิโวเทวราชสัตตชะขังวโลกายาตังยาภาเวสาเตพะยังวาจัมเปตตังวาโลมาหังโสวาโสปะเหเยสาเต โนเจปัจจปฏิสะเทวราชสัตต ตาชาขังวโลกายาตาอาตาวาโลนาสเทวราชสัตตชาขังวโลกายา ตาวาลุนาส สัง เอ เอ ว โวเทวราชสัตต ตัส ชา สะ ขั ขั ง ง ว ว โล โล กาก าย า ยะ ตั ตั ง ง ยั ยั ม ม ภา ภา เว เว สา สา เต เต พ พ ยั ยัง ง วาว า ฉั ฉั ม ม เพ เพ ต ต ตั ตั ง ง วา วา โล โล มา มา หั หั ง ง โส โส วาว า โส โส ปะ ปะ เย เย เยสาเตโน โน เจ เจ วาว า โล ลุ นา นา ส ส เท เท ว วา รา ราชสัต ตาชาขังวโลกายาตาอาตาเยสานาสเทวราชสัตตชาขังวโลกายาตาเยสานาสเอโว เทวาราชสัตตชะ ขั กั ง ง ว ว โลกายาตังยาภาเวสาเตปะยังวาฉัมเพตตังวาโลมาหังโสวาโสปะเยเยสาเตเตตังโขปานาภิกขเวสกัสสวะเทวานาเมตตาสัต ตัดชะกัง โอโลกายาตาปัจจปฏิสวะเทวาราชสัตตชะขังโอโลกายาตังวาโลนาสวะเทวาราชสัตตชะขังโอโลกายาตังอิสานาสวะเทวาราชสัตตชะขังโอโลกายาตังยัมภาเวสาเตพะยังวาชาเพต ตาตังวาโล โลมาหังโสวาโสปะเฮเยธาปิโนเปปะเฮเยธาตังเกสาเหตุสาโกเอเพคาเวเทวานามินโตอเวตาลาโค อาวิตา โตโสอเวตาโมโหเพโลชัมเพอุตตาลาเสปาลังเยเตอาหันจาโขเพคาเวเอวังวัฏามิสาเจตุมากัง เปกาเว เวอาลัญญาคาตานังวาลูคาโมลาคาตานังวาสุญญาคาลาคาตานังวาอุปัชฌายาพยังวาฉัมเพ โลมาหาโสวามาเมวะตัสสามิสมาเยอานุสัลลยาทาเอเตปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิจัญจา ลานาสัมปันโนสุขโตโลกเวโทอานุตตาโลโปเลสัตตมัสสารติสัทธาเทวมานุส สานัง พุทโตภะคะวะติมามังเอโวภิกขเวอานุสัลลตังยัมภาวิสาเตภายังวาฉัมเปตตังวา โลมาหังโส โสวาโสปะเอเยสาเตโนเจมังอนุสัลยาธาอาตาธรรมังอนุสัลยาธาสวขาโตภะคะวะตาธัมโม สันติติโก อากาลิโกเอเฮปัสสิโกโอปานาเยโกปัจจตเวติตาโพเวนโยเยติธัมมังเอโวภิกขเวอนุสัลตังยัมภาเวสาเตปะยังวาฉัมเปตตังวาโลมาหาโสวาโส
ปะเจสาเตโนเจธัมมังอนุสาลยาตาอัตตาสังฆังอนุสาลยาตาสุปฏิปันโนวะโตสาวกสังโฆ โอโจปาเตปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปาเตปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิเจปาเตปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆยาติตัญจตาเลโปเลสะโยคานิอัฏฐโปเลสะโปคาลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโย ปะโอนายโย ตาเกนายโยอัญจเลกาลานิโยอนุตตาลังปุญญเขตังโลกาสาติสังขังหิโวเพขเวอนุสาลตังยามปาเวสาติภายังวา สัมปิตา ตังวาโลมาหังโสวาโสปาหิเยสาติตังเกสาเหโตตาทาคาโตเอเพขเวสัมมาสัมโพโตเวตาลาโคเวตาโทโสเวตาโมโหอาเพโลอาชัมเพอนุตตาลาสีอัปปะลาญิเตเอธามาโวจาภาคาวานาสุขโตอาถาปะลังเอตตาโวจะสัทธาอาลัญเยโลคาโมเลวาสุญญาคาเลวาภิกขาวอนุสาเลทัสสะโพธังพยัง กุมมากาโน โนสิญาโนเกโพธัสสะลายาทาโลกาเจตังนาลาสะพังอัตถธรรมัสสะลายาทานิยานิกังโสเตเสตังโนเจธัมมังสะลายาทานิยา นิกัง โสเตเสตังอาทาสังฆังสลายาทาปุญญาเขตังอนุตตาลังเอวัมโพธัสสะลันตานันธัมมังสังขัญจาภิกขาวโพยังวา สัมปิตา ตังวาโลมาหังโสนาเหสติติทาจักขปาลิตัง อัปปัสสนาเนหิตาตัสสะ สัสสะเนสาตุสัมมาเตอามาโนเสหิจันเตอิสาตากิปิสกาลิปิปาลิสานัจจต ตัสสะนาม หิสายาจาโคติยายันเทเสสิมหาเวโลปาลิตัมตัมพานามาเห วิปัสสิสานามาตุจาโคมันเสเลมาโตเสเคสาเปนามาตุสัพพะ พุทธานุกัมเปโนเวสะปุสานามาตุนาหะ ตากัสสะ ตั ตะ ป ปั ปะ ส เสโนนามาตุกะกุสาลาสัมมาลาเสนาปะมติโนโกนาคามานาสนามาตุปะมานาสาโวเสมาตุกัสสะ ปัสสะนามาตุวิปัปมุตตัสสะสัพพะเตอังกิลาสัสสะนามาตุสักกายามเสเลมาโตโยเอบังตัมมามาเสเสเสสัพพะตุขาปะโนตะนางเยจาปิเนโปตาโลเกมเตชวนาอาปิสุนามหันตังวิตาสาลตังอิตันเตวามนุสานังยังนามาสันติ โคตามัง วิจารจาลานาสัมปันนังมหันตังวิตาสาวิจารจาลานาสัมปันนังพุทธังวันตังมาโคตามันติเอเถยันเจจาสัมพุทธาอเนกาสัตตาโก ทายโยสั สัพ พ เพ เพ พุ พุ ท ท ธา ธา สัมมาสั สั ม ม มา มา สั สั พ พ เพ เพ พุ พุ ท ท ธา ธา มา มา ยิ ยิ ติ ติ กาก า สั สั พ พ เพ เพ ตั ตั ส ส สะ สะ พะ พะ โล โล เป เป ตา ตา เว เว สา สา ลา ลา เช เช โห โห ปา ปาก าก า ตา ตา สั สั พ พ เพ เพ เต เต ปา ปา นิ นิ ชา ชา นา นา ติ ติ อา อา สา สา พั พั น น ธา ธา นา นา โม โม ตตามังสิ สิ หั หาง นาธานา ตา ตันเตเตปาลิสาสุวิสาลาตาพมาจักกัมปวะเตนเตโลเกอปเทวะเตยังโอเปตาโพตา ตาเมเหอา อา ตา ตา ลา ลา สา สา เห เห นาน าย ากา า ต ตา วะ วะ ติ ติ ง ง สา สา ลา ลา คา คา โน โน เป เป สา สา สี สีชนา พยัญชนะตาลาปยาปะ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 สุปะปะสุ สัพเพเตโมนิกุชาลาพุทธาสัพพัญโยโนเอเตสัพเพกินาสวะเชนามหาปะปะมหาเตจามหาปัญญามหาปะลามหากาลุนิกาเทลาสัพเพสานัง สุขาวาหา เท ติ ปานาตาปฏิตาญาตานาเลนะจาปานินาคาติปันตุมาอาสาสาสารนาจายิเตเสโนสะเทวะกัสสะโลกัสสะ สัพเพ เอเตปะลายานาเตสาหัสิลาสาปะเทวันทาเมปุริสุตตะเมวัจจะสามานาสะเจวะวันทาเมเตตาถาคาเตสยาเน อาสาเน ตาเนคามาเนจาปิสัพพะตาสัตตาโสเขนาลคันโตพุทธสันติกาลาตุวันเตหิตาวังลาเคโตสันโตโมโตสัพพะ ปะเย นาจะสัพ
พะโลกาเวเนโมโตสัพพสันตาภวะเชโตสัพพเวรมาเตกันโตเนโพโต จตุวัง ภาวะเตสังสะเจนะสิเลนะขันติเมตตาภาเลนะจะเตเปตุเมอนุละขันตุอะโลคาเยนะโสเขนะจะโพลาเตมัสสามิติสัพพะเคสันติพุตตามาเยติกาเตเปตุเมอนุละขันตุอะโลคาเยนะ นาโสเก นาจาตะเกนะสามิติสาภาเคสันติเทวามาเยติกาเตเปตุเมอนุละขันตุอะโลคาเย นาโสเก นาจาปัจฉิมัสสามิติสาภาเคสันตินาคามาเยติกาเตเปตุเมอนุละขันตุ อาโลกาเยนา โสเกนาจาอุตตาลสามิติสาภาเคสันติยาขามาเยติกาเตเปตุเมอนุละขันตุอะโล คาเย นาโสเกนาจาโพลิมาติสันตตาลโทตะเคเนนาเวโลนาโกปัจเชเมนาเวโลภาโคโคเวโลอุตตะลัง ทิตัง จตาโลเตมะอาลาจาโลกาปาลายาสเสโนเตเปตุเมอนุละขันตุอะโลคาเยนะโสเขนะจาอากาสัตตาจาภูมิ มาตา เทวานาคามาเอติกาเตเปตุเมอนุละขันตุอะโลคาเยนะโสเขนะจาสัพเพเตโยเววัชันโต สัพพะโลกโก เวนัสสันตุมาเตภาวะตวันตาลายโย สุกิติคายุโกปะวังอภิวาตนาเส เสสเนจัม โม วุ ตา ตา ปั ปั จ จ จา จาย ย โน โน จัตตาโล ตั ตั ม ม มา มา วาทันเต ติอายุวันโนสุขังปะลังปาลิตังยัมปะนันตสะเน เน สิ สินาตานาโตวานังโอตากัมเปเวนะเสติสัพพะเมวะปาลิสายังโสตินาคาภาวุตานายันจัสสะเตเตตังคาเนเถระสังโฆลิมาโลกนาเถนะภาสิตังกัปปตายิมหาเตชังปาลิตังตัมปานามาเฮ ยะโตหังภาเคเนอา อา ลิ ลิยายาชวติยาชวโตนาปิชานาปิสันจิตาปานันชีวิตาโปโลเปตาเตนะสัจเจนะโสติเตโหนโตโสติขัปปัสสะ สังสารเล สังสารันตานาสัพพะตุขเวนัสเนสัตตะธรรมเมจาปุชังเขมาลาเสนาปมัตติโนปุเชตวะเยปิเมสัตตาปิปาวามุตตะกุตตมาอาชาติง อาชวาลา พยาติงอมตังเนปยาคาตาเอวามาติโคโนเปตังอเนกาโคนาสังฆาหังโอสัตัญจา อิมัง มั มัน นตาโปชังคันตัมพานามาเห โปจังโคสาติสัง กา กา โต โต ตัมมานาเวจโยตตาเวลิยัมปิเตปัสสะเตโปชังคาจตถาปาเลสัมมาโตเปขาโปชังคาสเตเตสัพพะตสสินา โมนินาสั สั ม ม มา มา ตา ตา คา คา ตา ตา ปา ปา เว เว ตา ตา ปา ปา โอ โอ เล เลกาตาสังวัตเตอภิญญายานิปานายาจาโพเทยาเอเต นา นะ สัจวัชเช เช นะ นะ โส โส เต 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 เตหอนโตสัพพะตาเอกัสสมิสัมมาเยนะโถโมคคัลลานันจักกัสสะปังเกลาเนโตเกเตเตสวะโพจังเกสัตตาเตสะเย เตจะตังอาปินันติตัวโลกาโมจินสุตังคาเนเอเตนะสัจวัชเชนะโสมวันตุสัพพะตาเอกาตาตัมมาราชาปิเกนันเตนาเตเปเรโตจุตัน เทเล นา นะ ตั ตั น น เอ เอ วาว ะ ปานาเปตัวนาสัตตาลังสัมโมติตัวจะอาปา ตา ตา ตัมหาวุฒาเสธานาโสเอเต เตนะสัจวัชเชนะโสติ เตโห วัน น ตุ ตุ สั สั พ พ พะ พะ ตา ตา ปะ ปะ ยิ ยินาเตจะอาภาธาติมนันนัมเปมาเห เอ สิ สิ นั นั ง งมาตาตะ ตะ เก เก เล เลสาวะปะตานุปาติธรรมาตังเอเตนะสัจวัชเชนะโสเทเตโหนตุสัพพะตา ปุญญาลาปังมหาเต เตจังวันนากิติมหายาสังสัพพะสัตตายิตังชะตังตังสุนันโตอาเสสะโตอัตตะปะลาหิตังชะตังปะเรตตัมตัม พา พา นา นา มา มา เห เห ยันตุนิมิตังอาวะมังกาลัญจาโยจามานาโป โพ สะ สะ โค โค นะ สัสสะโตปะปะคะโอโตโสเปนังอากันตังโพโตภาเวนะเวนะเอนโตยันตน มิตัง อาวามาคาลใจโยจามานาโพสะโคนะสัสสะโตปะปะคะโอโต
โตยันโตเนเมตังอวามาคาลัญจโยจามานาโปสะโกนาสัสสะโตปะปะโตโสเปนังอากันตังสังฆานุภาเวนะเวนัสเมนโต โพเรนตามโพธิสั สั ม ม ปะ ปะ เร เร น นิปัตตังวัตตะกัจฉานิยังยาสะเตเชนะตาวาคิมหาสัตตังวิวัชชาเยเตระสะสาริพุทธัสสะ โลกา นาเตนะปะเตตังกัปปะตะเยมหาเตจังปะลิตังตัพพนามาเห อัติโลเก เส ศิ ลา ลา โคโนสัจจังโสใจญาโนทยาเตนะสัจเจนะกะหามิสักเกเลยมาโนตาลังอาวะเชตัวธรรมะสาเลตัวปุภาเกเสเนสัจจะพลามาวาสายาสัจจะเกเล ปิ ย ยามากาสหัสติปัคขาอปัตตนาสันติปันอวัจจานามาตาปิตา จานิขันตาชาตาเวทปฏิกามาสาอาสาเจกะเตไมอามหาปัจจา เลโต เส สิ ขิ ขิ วาว า เส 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 สิ โส โส รา รา ส ส กาก า เล เล สานิ อุ อุ ต ต ตะ ตะ กั กั ม ม ป ปั ตถวยตาสิขิสะเจนะเมสะโม นาเต เอสาเมสัจจปารามิติสิเลติติมาติติโจใจยาสิติมาเอติมหาคุณาปาริมิตาปุญญาราสสะปันตาลายานิวารานาสัมมาตัสสะภะคะวะโตละหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตวะติงสมหาปุริสารคานานุภาอาสิตายา นุพยัญช ชนานุภาเวนะอาตุตาลาสัตตมังคาลานุภาเวนะสัพพันตาลา เสญานุ นุภาเวนะเกตุมารานุภาเวนะตัสสะปารามิตานุภาเวนะตัสสะอุปปารามิตานุภาเวนะตัสสะปารามาตาปารามิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะเอธานุภาเวนะพัลลานุภาเวนะยยะธรรมานุภาเวนะจตุราสิเตสาหัสธรรมขันธานุภาเวนะนาวะโลกุตาลธรรมานุภาเวนะอัตตังคิกามคานุภาเวนะอัตตสมาปฏิญานุภาเวนะชาลพิญญานุภาเวนะจตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสสะปัลลญาณานุภาเวสัพพัญญุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณาโมทิตาวุเปขานุภาเวนะสัพพปะลิตานุภาเวนะรัตนัตยาสารนานุภาเวนะตุยหังสัพพะโลกสุขุปัทวะตุขะโตมานะสุปายาเววินาสันตุสัพพะอัตตาลายาเปเวนะสันตุสัพพะสังฆปะตุยหังสัมมิชันตุเทขายุตาตุยหังโหตุสัตวาสาชิเวนะสมังคิโกตุสัพพะตาอากาสัพพะปะตวานาภูมิขังคามหาสมุทธาลักขกะเทวตาสัตตตุมเหอนุลักขันตุพุทธกามโมลาเปพุทธันตานากามโมลาเปตานังอติกายเยกายญาญาเทวานาเปยตังสุตวะเอติปิโสภะคะวายามราชาโนทเวโสวันโนมาลานังสุขังอาลัหังสุขโตนะโมพุทธายาชวยาสนากตาพุทธเจตัวมาลังสวะหานังจตุสัจจะสัพพะลาสังเยปิวิสุนาลาสัพพะตัณหังกาลตะโยพุทธาอัตตวิสตินายกาสะเปปฏิทิตาไมหังมาตาเกเตโมนิสานาเสเสปฏิเตโตไมหังพุทโธธัมโมทเวโรจานิสังโฆสัพเตเตโตไมหังอุเลสัพพะคุณากาโลหัตเยเมอนุโรโทสาเรปุโตจัตตะเคเนโกตัญโยปิติภาคัสสมิงโมคคาลาโนจาวามาเกตะคิเนสาวะเนไมหังอาสุงอนันตาลาหุโรกัสสะปุจจามหานาโมอุปสุงวามาโสสะเกเกสันติปิติภาคัสสมิงสุนิโยวะปะปังกาโลนิสินโนเสลิสัมปันโน
โนโสปิตุมัวเนปุงขาวกุมาลกัสสะโปเทโลมาเหสิตาวาตาโกโสไมหังวาตาเนนิจังปฏิตาเสกุณากาโลปุณโนอังคุลิโมจาอุปาเลนันตาสิวาเลเทลาปัญจเอเมชาตานาลาเตติลากามามาเสสาเสติปหาเตลาวิชิตาชินาสาวกาเอเตสิติมหาเทลาชิตาวันโตชิโนลาสาชาลันตาศิลาเตเชนะอังคามังเกสุสันติตาลัตตานาปุระโตอาสิตากิเนเมตาสุตากันตาชาคาปัจจโตอาสิวะเมอังคุลิมากังขันธโมลาปาริตัญจาอัตนาติยาสุตากังอากาเสสตานังอาสิเสสาปกาลาสันติตาชินานาวาลาสัญยุตาสัตตาปาลาลาลังวาตาปิตาติสัญชตาปาหิราชตุปัตตวาอาเสสาวินายังยันตุอานันตะชินาเตชะสาวัสสะโตเมสะกิเจนะสัตตาสัมโพธาปัญจาเลชินาปัญจาลามาชัมหิเวหารันตังมาเหตาเรสัตตาภาเลนตุมาสะเพเตมหาปุริสาสะปะอิเตวะมันโตสุโคโตสุราโคชินาโตภาเวนะเจตุปัตตาวตัมมานุภาเวนะจิตานิสังโฆสังฆานุภาเวนะจิตันตารายโยสัตตมานุภาวะปาลิโตจารามิชินาปัญชาเลเตนัตถิเมสาลานังอัญญาโปโตเมสาลานังวาลังเอเตนะสัจวะเจนะโอนโตเตชยามังคาลานาเตเมสาลานังอัญญาธรรมโมเมสาลานังวาลังเอเตนะสัจวะเจนะโอนโตเตชยามังคาลานาเตเมสาลานังอัญญาสังโฆเมสาลานังวาลังเอเตนะสัจวะเจนะโอนโตเตชยามังคาลังยังกินจิลัตตานังโลเกเวชาเตเวเวตังโพตุลัตตานังพุทธัสสะมังเตตัสสะมาโสติภาวันโตเตยังกินจิลัตตานังโลเกเวชาเตเวเวตังโพตุลัตตานังธรรมะสัมมังอเตตัสสะมาโสติภาวันโตเตยังกินจิลัตตานังโลเกเวชาเตเวเวตังโพตุลัตตานังสังฆะสัมมังนาติตัสสะมาภาวันโตเตอาติจาเอมาสามิจาพุทธคุณนังอาติจาเอมาสามิจาธรรมคุณนังอาติจาเอมาสามิจาสังฆคุณนังสัพพตุขาสัพพพญาสัพพโลกาวิวัจจะเยมหาลาภังอายุวันนาภวันตุเมจัตตาสาเอมาสามิจาพุทธคุณนังจัตตาสาเอมาสามิจาธรรมคุณนังจัตตาสาเอมาสามิจาสังฆคุณนังสัพพตุขาสัพพพญาสัพพโลกาวิวัจจะเยมหาลาภังอายุวันนังภาวันตุเมอังคาลาสาเอมาสามิจาพุทธลาสาเอมาสามิจาโกนังอังคาลาสาเอมาสามิจาสังฆโกนังสัพพตุขาสัพพพญาสัพพโลกาวิวัจจะเยมหาลาภังอายุวันนังภาวันตุเมพุทธัสสะเอมาสามิจาพุทธคุณนาพุทธัสสะเอมาสามิจาธรรมคุณนาพุทธัสสะมิจาสังฆคุณนาสัพพตุขาสัพพพญาสัพพโลกาวิวัจจะเยมหาลาภังอายุวันนังภาวันตุเมฆโลสะเอมาสามิจาพุทธคุณนาคาโลสะ สมิจจาธรรมคุณนาคาโลสาอิมัสสมิจจาสังฆคุณนาสัพพทุกขสัพพภัยยาสัพพโลกาวิวัจจะเยมหาลาภังอายุวันนางภาวันตุเมสุกัสสะอิมัสสมิจจาโพธคุณนางสุกัสสะอิมัสสมิจจาธรรมคุณนางสุกัสสะอิมัสสมิจจาสังฆคุณนางสัพพทุกขสัพพภัยยาสัพพโลกาวิวัจจะเยมหาลา
ปังอายุวันนังภาวันตุเมโสลินจาอิมัสสมินจาโพธาคุณนางโสลินจาอิมัสสมินจาธรรมคุณนางโสลินจา อิมัสส มินจาสังฆคุณนาสัพพตุขาสัพพะภัยญาสัพพะโลคาวิวัจจะเยมหาลาพังอายุวันนังภาวันตุเมลาหูจาอิมัสสมินจาโพธาคุณนาลาหูจาอิมัสสมินจาธรรมคุณนาลาหูจาอิมัสสมินจาสังฆคุณนาง สัพพะตุขาสัพพะภัยญาสัพพะโลคาวิวัจจะเยมหาลาพังอายุ วันนัง ภาวันตุเมเกตุจจาอิมัสสมินจาโพธาคุณนางเกตุจจาอิมัสสมินจาธรรมคุณนางเกตุจจาอิมัสสมินจาสังฆคุณนางสัพพะตุขาสัพพะภัยญา สัพพะโลกา วิวัจจะเยมหาลาพังอายุวันนังภาวันตุเม เฮเลโอตัปปะสัมปั ปั น น นา นา โส สุกตตมมาสมาเอตาสันโตสัพโพริสโลเกเทวะธรรมาเทโวจาเลสันติ ปะขังอปัตตนาสันติปัตตังอวันจานามาตามจาเนกันตาจวตาเวตาปฏิกรรมมาอโล ขยาปะละมาลาปัสสันโตติปะละมันตานาเวสาสะปะละมายาเตเนปะนังปะละมังสุขัง สุขพุทธนางโอ โอ ปา ปา โต โตสุขัสสะธัมมาเทสนาสุขัสสังขัสสะสามาเคสามาคานาตาโปโสโขคติเสโอส ตัเนตัสสะมิงเยโค ตา ตา ปะ ปะ เตชะเยโนเวชาจาลานาสัมปันโนโสเสโทเทวะเสเทวาตาปะเตอาเตโจลเตมาปะเตจันเทมาสันนาโตคะเตโยตาปะเตชาเยตาปะเตพัมมาอาทาสะปามโหลตังพุทโธตาปะเตเตจาสา สาธุต่อไปคณะเจ้าภาพปัจจัยเนื้อเป็นนั้นเจ้าภาพ12ท่านเนอสวดมนต์ตันต่อไปนะครับเจ้าภาพนะครับ12ท่านคุณเสถียรนะครับคุณศรีนวลศรีมีนะครับพร้อมด้วยลูกหลาน คุณธนิตคุณชวีวันการกระโทกคุณมณีกันทวงศ์พร้อมด้วยลูกหลาน คุณสิทธิชัย คุณสังวรบุกลา คุณชัยยา คุณวราพรบุตรคำอาจารย์ปีชานะครับ คุณทองพุนพินทิสืบกองทุนหมู่บ้านแม่เกยคุณชวิตจุมภูคุณศรีบานสองเมือง เรืออากาศตีถนอมนะครับแม่สมศรีชมพูศรีคุณสุกัญญาบุญยรังคะพ่อทรงค้าแม่สว่างอินทรักษ์นะครับทรงตัวแทนถวายเนอทรงตัวแทนเลยนะครับเกณฑ์ลูกหนึ่งก่อนเนอเกณฑ์แล้วก็นั่งที่เกาเนอเกณฑ์ครบก่อนพี่นัน
ถ้าบ่ครบเขาก็ลวดเลยไปนานเกณฑ์เลยก็ได้ครับเอาบางเตือเจ้าเพิ่นมาได้มาหรือว่ากลับบ้านก่อนหรือว่าดูตังจังหวัดเกณฑ์เรียบร้อยแล้วตู้เจ้าก็จะอนุโมทนาบุญเนอร์ อกตั้งใจหับปอนเด้อหับปอนแล้วก็โมแฮเพลงประสาทไหวแห่งเพลงมวยเพลงมอนหมดแล้วเพลงสมัยม่วนยะถาวะริวังหาปูราปะเรโปเรนติสากลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสัพเพโปเรนตุสังกปาอาจันโทปนาลาโสยะถามเนอาโชติลาโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลกโควินาสสันตุมาเตปวัตตวันตารายโยสุขิมภาวะอาภิวาทนาสิริสานิจังอุตตาปจาเยโนจัตตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังสมณเณรเดี๋ยวกับเปลี่ยนไปสกึยสองสมณเณรแม่กึยเดี๋ยวกับเปลี่ยนน้ำพระสงฆ์องค์เจ้าที่จะได้เบิกเด้อให้มา5 ชุดเขาก็เก็บชุดเอาไปก่อนเจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันหรือว่าจะเป็นน้ำห้อนนะครับใส่แก้วกระดาษมาก็ได้เนอ5 แก้วชุดละ5 แก้ว